สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Room 728ของอาร์ตครับวันนี้อาร์ตจะพาไปไหว้พระ9วัดที่อยุธยากันอีกครั้งฮะแต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับเพราะอาร์ตคัดมาเฉพาะวัดนอกเกาะเมืองอยุธยาที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยไปหรือไม่รู้จักด้วยซ้ำครับถึงจะอยู่นอกเกาะเมืองนะฮะแต่ทั้ง9วัดนี้สวยงามยิ่งใหญ่มีประวัติศาสตร์เข้มข้นและมีตำนานเด็ดๆซ่อนอยู่เพียบเลยครับอาร์ตตั้งใจว่าในทริปนี้จะทำให้ทุกคนรู้จักอยุธยาในมุมใหม่แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตมาอยู่ที่วัดมเหยงนะครับวัดมเหยงเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่มากๆครับหลายๆคนที่รู้จักเนี่ยก็น่าจะรู้จักจากการที่วัดมเหยงครับส่วนที่เป็นวัดใหม่เนี่ยเป็นวัดที่มีสถานปฏิบัติธรรมใครที่อยากปฏิบัติธรรมเขามีคอร์สนะ3 วัน7 วันอะไรแบบเนี้ยสามารถศึกษาหาข้อมูลได้ครับในตัววัดมเหยงเองนะครับก็มีเขตโบราณสถานซึ่งเป็นวัดมเหยงเดิมนะครับก็คือจุดที่อาร์ตยืนอยู่ตรงนี้ครับอาร์ตยืนอยู่ตรงกลางลานระหว่างพระเจดีย์แล้วก็พระอุโบสถครับจะเห็นได้ว่าวัดมีขนาดค่อนข้างใหญ่ลานค่อนข้างใหญ่ครับวัดนี้นะครับเชื่อกันว่ามีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยานะครับสมัยเมืองอโยธยาเลยทีเดียวครับซึ่งเชื่อกันว่าวัดมเหยงมาจากชื่อพระมเหสีองค์หนึ่งครับของพระธรรมราชาครับซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่8ของเมืองอโยธยานะครับเป็นผู้สร้างอันนี้ก็คือที่มาของวัดเนาะทีนี้พอเขาสร้างตั้งแต่ก่อนมีอยุธยาใช่ไหมครับพอพระเจ้าอู่ทองมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาครับถัดมาในประมาณปีพุทธศักราชที่ 2,500 นะครับพระเจ้าสามพระยาก็จะมีพระราชดำริให้บูรณะวัดเก่าๆหลายวัดเลยครับวัดมเหยงก็เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่ได้รับการบูรณะในรอบของพระเจ้าสามพระยาในต้นกรุงครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับความจริงแล้วเนี่ยวัดนี้ได้รับการบูรณะใหญ่อีกครั้งหนึ่งในช่วงอยุธยาตอนปลายอาจไปอ่านเจอมาว่าเป็นสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับวัดนี้นะครับเล่าไปขนลุกไปครับใครอยากรู้ว่าขนลุกแค่ไหนมากันได้ครับทำไมอาร์ตถึงขนลุกครับอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าในช่วงปี 2310 ครับช่วงที่พม่าเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาเนี่ยวัดมเหยงครับก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับคนขนลุก เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับอย่าให้หนูกลัวนะหนูขอถ่ายทำแล้วก็เล่าประวัติที่นี่ให้ทุกคนทราบนะครับขออนุญาตนะครับโอเคมูนิดนึงนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเพราะว่าตอนนี้กลัวมากนะครับโอเคในปี 2310 ตอนที่พม่าครับเขายกทัพเข้ามาครับวัดมเหยงเนี่ยอยู่นอกเมืองกรุงศรีอยุธยาใช่ป่ะแต่ว่าเป็นวัดใหญ่ครับแล้วก็เป็นวัดที่สมัยก่อนเนี่ยพระบรมวงศานุวงศ์อาจจะมาบวชที่วัดนี้ครับเช่นการอุปสมบทให้กับพระโอรสต่างๆครับทำให้คนรู้จักเยอะชาวบ้านเขาก็เลยหนีมาที่นี่กันประกอบกันกับตัวพระอุโบสถเนี่ยมีขนาดใหญ่ครับก็มีทหารและชาวบ้านเขาหลบมาที่นี่แต่ว่าน่าจะหนีไปไม่ได้ครับก็เลยน่าจะเสียชีวิตที่นี่กันเยอะมากๆครับหนังสืออีกบางเล่มครับอาร์ตไปอ่านเจอมาเล่มแรกที่อาร์ตอ่านเนี่ยเว็บไซต์แรกที่อาร์ตอ่านเนี่ยเขาบอกว่าไม่เสียชีวิตในพระอุโบสถใช่ไหมครับอีกตำราหนึ่งหรือว่าอีกเว็บไซต์หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยอาจจะเสียชีวิตที่อื่นครับแล้วก็ทหารพม่าครับก็ขนศพมาไว้ที่วัดมเหยงนี้ครับทำให้วัดมเหยงครับเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อมากๆเรื่องวิญญาณบรรพบุรุษของพวกเราครับแต่ว่าอาจว่าทุกคนมาไหว้กันได้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าวิญญาณบรรพบุรุษก็เป็นวิญญาณปู่ย่าของเรานะครับเราจะกลัวทำไมถูกไหมครับอีกอย่างหนึ่งวัดมเหยงเนี่ยเป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยมากๆเมื่อเราทราบประวัติกันแล้วใช่ไหมประวัติมีอีกอย่างหนึ่งที่นี่นะครับตอนเสียกรุงปีอะไร2310ใช่ไหมฮะแต่กว่าที่กรมศิลปากรจะมาขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเนี่ยคือปี2484ประมาณนั้นนะครับทำให้มีโจรนะครับเข้ามาขุดลอกเอาวัตถุโบราณทองใต้กรุไปหมดแล้วนะครับกรุอยู่ที่ไหนครับกรุอยู่ที่พระเจดีย์ตรงนี้เห็นไหม
พระเจดีย์องค์นี้นะครับเป็นจุดที่คนสมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยกลับมาขุดเอาสมบัติไปขายเยอะมากๆครับดังนั้นช่วงเวลา200 ปีเนาะช่วงที่วัดนี้เป็นวัดร้างครับทำให้ที่นี่ครับเสียหายแล้วก็ทำให้สมบัติต่างๆเนี่ยน่าจะถูกลักลอบออกไปขายเยอะมากๆแล้วครับพอเราทราบประวัติกันเบื้องต้นอาจพูดเทคเดียวพูดผิดขออภัยนะครับเพราะว่าเกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ไม่อยากถ่ายหลายเทคนะฮะโอเคเมื่อเราทราบประวัติกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในพื้นที่ของวัดมเหยงณปัจจุบันนะครับผังวัดเนี่ยมีอะไรให้เราไหว้กันบ้างครับป่ะเราไปดูผังวัดกันเลยฮะโอเคฮะทุกคนพอเรารู้ประวัติวัดมเหยงคร่าวๆแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูผังวัดกันของจริงที่อันมาดูเนี่ยอาจจะไม่เหมือนในเว็บไซต์ที่อันอ่านมาครับเพราะว่าในเว็บไซต์บอกว่ามีพระอุโบสถพระวิหารแล้วก็เจดีย์มี3อย่างในเช็คลิสต์แต่ว่าพอมาดูจริงๆครับในเขตกำแพงแก้วเนี่ยอันไม่เห็นพระวิหารนะครับเรามาเริ่มกันก่อนนะครับนี่คือด้านหลังของอันคือพระอุโบสถนะครับซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของเขตพุทธาวาสตอนนี้นะครับไม่รู้สมัยก่อนเขตพุทธาวาสใหญ่กว่านี้ไหมแต่ว่าในกำแพงแก้วครับก็ณตอนนี้เนี่ยมีเท่านี้แล้วก็จะมีพระอุโบสถอยู่ตรงกลางทีนี้ถ้าดูกันที่ผังวัดนะครับทางเข้านะครับจะมีหลายจุดมีประตูหลายจุดแต่ว่าจะมีฉนวนคือทางเดินนะครับไม่ใช่ฉนวนกันความร้อนนะฉนวนทางเดินนะครับที่ให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จอย่างเงี้ยครับจะอยู่ด้านโน้นด้านหน้าของโบสถ์นะครับต่อมาด้านหลังคือพระอุโบสถนะครับซึ่งตอนนี้มีการบูรณะไว้สมบูรณ์แล้วก็สวยใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ด้านหลังที่เป็นไฮไลท์นะครับของวัดนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือพระเจดีย์ครับเพราะว่าในยุคหนึ่งนะครับพระเจ้าสามพระยาเป็นคนมาบูรณะใช่ไหมครับเขาเชื่อว่ามีการนำพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ามาบรรจุไว้ที่นี่ด้วยแล้วก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่ที่สุดณตอนนั้นนะครับนอกเกาะเมืองครับแล้วก็จะเป็นเจดีย์ที่มีช้างล้อมเยอะมากๆถึง80เชือกทีเดียวนะครับเราจะมาไล่ดูกันทีละจุดนะครับที่นี่จะมีเจดีย์ราอยู่รอบเลยนะครับแต่ว่าจุดที่อาร์ตจะพาไปดูทีละจุดเนี่ยอาร์ตขอเริ่มจากด้านหลังก่อนก็คือพระเจดีย์นะครับมาที่อุโบสถแล้วค่อยไปที่ฉนวนทางเข้ากันซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางนั้นเลยนะครับอย่างนั้นเราไปดูว่าเจดีย์ณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างละกันเนาะ
เอาละครับทุกคนด้านขวาของอาร์ตหรือว่าด้านซ้ายของทุกท่านตอนนี้น่าจะเป็นตัวเจดีขนาดใหญ่แล้วก็มีช้างล้อม80เชือกใช่ไหมครับก็คือด้านละ20เชือกเดี๋ยวอาจจะพาไปดูใกล้ๆนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเดินไปเนี่ยครับการตอกย้ำว่าวัดนี้เป็นวัดใหญ่มากๆก็คือลานหญ้าสีเขียวของอาร์ตตรงนี้ครับทุกคนจะเห็นว่าอาร์ตพูดไปยังนะเหมือนพูดไปแล้วแต่พูดซ้ำแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะกดเจดีครับแล้วก็ลานขนาดใหญ่มันแปลว่าวัดนี้นะครับน่าจะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีความสำคัญมากๆนะครับน่าจะเป็นวัดหลวงมาตั้งแต่สมัยอโยธยาเลยทีเดียวครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆของตัวองค์เจดีย์กันฮะตอนนี้นะครับอาร์ตมาเดินอยู่ติดกับตัวองค์เจดีย์เลยนะครับตอนนี้อาร์ตอยู่ที่ฐานเจดีย์ครับเพื่อจะให้ทุกคนเห็นตัวช้างล้อมชัดๆนะครับน่าเสียดายเนาะที่ช้างล้อมปัจจุบันนะครับก็จะไม่เห็นตัวเสียนหรือว่าหัวของช้างแล้วนะครับองค์ที่ชัดที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเชือกนี้นะน่าจะได้รับการบูรณะมาแล้วด้วยนะครับทีนี้ตัวช้างล้อมนะครับก็จะมีข้างละ20เชือก20เชือกหรือว่า20ตัวนั่นเองนะครับทีนี้ตัวเจดีเนี่ยความจริงนะครับมีบันไดเห็นปะขึ้นไปได้นะครับอาร์ตขออนุญาตไม่ขึ้นเพราะว่าอาร์ตกลัวนะครับโอเคทีนี้ทุกคนจะเห็นว่าตัวองค์เจดีย์ครับยอดไม่มีแล้วถูกไหมได้รับความเสียหายแต่ว่ายอดไม่ได้หายไปไหนนะครับเห็นปะเห็นตรงนี้ปะนี่คือยอดเจดีย์นั่นเองครับแปลว่าเจดีย์นี้ถ้าคนจินตนาการยกยอดฮึบขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะเป็นเจดีย์ที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยฮะเมื่อกี้ปากบอกว่าจะไม่ขึ้นแต่ว่า ขออนุญาตแล้วก็เดินขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะอะไรครับที่อยากพาเดินขึ้นมานะครับเพราะว่าตัวองค์เจดีย์เนี้ยอาร์ตเพิ่งจะเห็นว่าเหมือนจะมีซุ้มแบบเนี้ยครับเรียกซุ้มจรนำปะแบบนี้นะครับซุ้มพระอะครับโดยปกติแล้วอาจจะเห็นมีแค่4มุมใช่ปะครับแต่ว่าเจดีย์นี้ถ้าทุกคนเดินรอบๆนะครับก็จะเห็นว่ามีซุ้มพระอยู่รอบเจดีย์เลยครับซึ่งสำหรับอาร์ตไม่ค่อยเห็นเจดีย์ที่มีลักษณะซุ้มพระรอบเจดีย์ในลักษณะนี้ครับและอีกอย่างหนึ่งที่อาร์ตเดินขึ้นมานะครับก็คือว่าอาร์ตบอกแล้วว่าตัวยอดของพระเจดีย์เห็นไหมไม่มียอดตกลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับก็เลยอยากจะมาถ่ายตัวยอดเจดีย์ให้ทุกคนเห็นกันใกล้ๆครับเพราะว่าน้อยครั้งมากที่เราจะเห็นยอดเจดีย์ใกล้ๆแบบสมบูรณ์นะครับอันนี้เนี่ยสมบูรณ์มากทีเดียวครับเราจะได้เห็นว่าในสมัยก่อนนู่นเลยเนี่ยเขาสร้างยอดเจดีย์เป็นยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวอาซูมให้ใกล้ๆแล้วกันฮะเป็นไงครับตัวยอดเจดีย์แล้วก็องค์เจดีย์สวยไหมครับตอนนี้อายังอยู่บนชั้น2นะครับของบนเจดีย์นะครับเพื่ออะไรเพื่ออาจจะให้มาดูซุ้มประตูนั่นเองนะครับซุ้มประตูนะครับก็คือซุ้มประตูหน้าวัดตรงนี้เห็นปะนี่นะครับซุ้มประตูจะเป็นลักษณะโค้งแบบนี้ครับก็เจอจริงๆเจอได้เยอะแหละนะครับเพียงแต่ว่าในลักษณะที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนี้มีไม่เยอะมากครับแล้วก็ทั้ง4มุมนะครับก็จะมี4มุมของตัวองค์เจดีย์ประธานนะครับก็จะมีเจดีย์รายครับซึ่งเป็นเจดีย์รายทรงระฆังนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะได้รับการบูรณะในสมัยอยุธยานะครับเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยตัวองค์เจดีย์ครับเจดีย์รายเนี่ยน่าจะมีมาตั้งแต่เริ่มสร้างวัดเลยทีเดียวตั้งแต่สมัยอโยธยาเลยทีเดียวครับโอเคเดินครบ1รอบเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อกี้เราคุยกันว่าผังมีอะไรบ้างนะมีฉนวนนำเสด็จมีพระอุโบสถแล้วก็มีโต๊ะองค์เจดีย์ใช่ปะทีนี้องค์เจดีย์เนี่ยรู้ข้อมูลเท่านี้ก็น่าจะพาทุกท่านได้มาชมกันประมาณนี้ต่อไปนะครับเราจะไปจุดกึ่งกลางวัดกันนะครับก็คือตัวพระอุโบสถซึ่งในพระอุโบสถหลังนี้ต้องถอดรองเท้าเข้าไปเหมือนพระอุโบสถที่ยังใช้งานอยู่เลยครับไปเราไปพระอุโบสถกันฮะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตเดินอยู่ในบริเวณระเบียงของพระอุโบสถเพิ่งจะเดินออกมาจากตัวพระเจดีย์ช้างล้อม80เชือกที่อยู่ด้านหลังนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปบนพระอุโบสถอยากให้เห็นลักษณะของสิ่งปลูกสร้างที่นี่ครับว่าเป็นลักษณะดูดิอิฐเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะครับถึงแม้จะได้รับความเสียหายแล้วก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไปเป็น100 ปีแต่ว่ามีการบูรณะได้ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆครับดูพระอุโบสถดิผนังแบบสมบูรณ์สุดๆนะฮะแล้วก็ระเบียงแก้วก็มีซุ้มสวยงามทะลุไปด้านหลังยังเห็นกำแพงวัดที่ยังมีแนวชัดเจนนะครับไอ้ก็เลยรู้สึกว่าวัดนี้เนี่ยน่าจะเป็นวัดที่มีความสำคัญมากๆเพราะว่าการบูรณะได้สมบูรณ์ขนาดนี้ครับอาจว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยโดยเฉพาะวัดที่เป็นศูนย์กลางของการสู้รบในสมัยปี2310ที่เราเสียกรุงนะครับโอเคเราขึ้นไปบนพระอุโบสถกันเลยดีกว่าฮะตอนนี้นะครับอาร์ตเดินเข้ามาภายในพระอุโบสถแล้วนะครับกับฝนที่เริ่มจะตกอาร์ตต้องรีบแล้วนะครับก็คือในพระอุโบสถเนี้ยก็จะเป็นพระอุโบสถขนาดใหญ่ครับไว้รองรับผู้คนที่มาปฏิบัติธรรมกันหรือว่ามาไหว้พระกันนั่นเองครับขนาดใหญ่มากจริงๆดูดิแต่ว่าตัวองค์พระประธานนะครับตอนนี้ยังเหลือเศษพระหลวงพ่อที่เป็นหินทรายอยู่นะครับแต่ว่าจะมีฐานชุกชีหรือว่าฐานวางพระขนาดใหญ่มากๆครับคาดว่าสมัยก่อนน่าจะมีพระประธานขนาดใหญ่มากๆประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวอาร์ตถ่ายตัวฐานพระประธานให้ดูนะฮะ
นอกเหนือว่าจะเป็นโบสถ์ขนาดใหญ่อันนับเสาและเสากลางสถานที่นะครับมี16ต้นครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือตัวฐานพระประธานครับที่น่าจะเป็นชุกชีสมัยก่อนนะครับใหญ่มากนะฮะแล้วก็ด้านหลังครับด้านหลังพระอุโบสถเนี่ยก็จะมีมุกนะครับซึ่งเราก็จะสามารถออกไปเห็นตัวพระเจดีย์ช้างล้อม80เชือกที่เราเพิ่งจะไปไหว้กันมาเมื่อสักครู่นี้ได้ด้วยครับโอเคบนพระอุโบสถมีเท่านี้ครับมีคนขึ้นมาไหว้พระแล้วไม่อยากพูดแล้วเขินนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยเดี๋ยวจากผังวัดเนี่ยเราจะมีอีกที่หนึ่งใช่ไหมตรงทางเข้าทางออกอะครับก็จะมีฉนวนที่ไว้ให้พระบรมวงศานุวงศ์สมัยก่อนนะครับเสด็จเข้ามาจากทางนั้นนะครับยังไงเดี๋ยวเราเดินลงจากอุโบสถแล้วก็ไปดูฉนวนนำเสด็จกันฮะจริงๆแล้วอาร์ตอยากนั่งคุยในพระอุโบสถให้ได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่ามีหลายๆเรื่องเลยที่อยากจะเล่าภายในพระอุโบสถครับแต่ว่ามีพี่เข้ามาไหว้พระกันอะที่อาร์ตถ่ายตรงหลวงพ่อที่เป็นหินทรายอะครับก็มีพี่ๆเขามาบ่นกันความจริงแล้วอะเขามาบ่นเรื่องงานกันไหมวัดเนี้ยอาร์ตได้ยินมานะครับก็เลยเหมือนแบบไม่อยากใช้เวลาเยอะบนโบสถ์ครับแต่ว่าก็เป็นโบสถ์ที่ขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆทีเดียวอาร์ตไม่มั่นใจอาร์ตดันพอเข้าไปในโบสถ์อาร์ตดันไปนึกถึงละครเรื่องหนึ่งพิศวาสครับที่คุณอุบลที่พี่นุ่นวรนุชเล่นถ่ายที่นี่หรือเปล่าอะเข้าไปแล้วมันคุ้นๆจังเลยครับโอเคเมื่อกี้เราไปดูอะไรกันมาบ้างแล้วครับเราไปดูตัวเจดีย์ช้างล้อม80เชือกใช่ไหมเข้าไปในพระอุโบสถครับแล้วก็ตรงนี้ที่อาเดินอยู่ที่เป็นทางออกนะครับเขาเรียกกันว่าฉนวนครับซึ่งสมัยก่อนเขาให้เฉพาะเจ้านายนะครับเดินทางหรือว่าเสด็จกันตรงฉนวนแห่งนี้เดี๋ยวอาถ่ายให้ดูว่าฉนวนเป็นยังไงฮะ เห็นไหมครับทุกคนฉนวนที่อยู่ด้านหลังอาร์ตก็คือทางเดินนั่นแหละนะครับเป็นทางเดินใหญ่ทีเดียวครับแล้วก็มีกำแพงสูงขึ้นมาครับเพราะว่าเขาน่าจะไม่อยากให้คนรอบๆวัดเห็นว่าใครเสด็จมาใช่ปะก็เลยสร้างเป็นทางเดินที่มีกำแพงแบบนี้ครับเขาก็เลยเรียกว่าฉนวนฮะพอเดินเข้ามาใช่ปะครับก็จะไปทะลุกับตัวของโบสถ์พอดีนะครับจบแล้วความจริงวัดนี้แต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะครับระหว่างฉนวนกับโบสถ์จะมีช่องว่างครับมีประตูให้อาเดินออกมาได้อาเดินออกมาแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับอาอยู่ในลานนะครับนอกฉนวนทางเดินใช่ปะทีนี้เราก็จะเห็นมีตัวเจดีย์มุมครับแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอาคารเล็กๆแบบนี้ครับไม่รู้ว่าคืออะไรเลยครับก็เลยมาบอกว่าใครมีข้อมูลบอกหน่อยดิอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยมีพระวิหารด้วยอาร์ตเดินวน1 รอบแล้วนะครับทั่ววัดหาพระวิหารไม่เจอแต่ว่ามีฐานเล็กๆแบบเนี้ยครับก็คือเป็นที่บรรจุพระอะไรอย่างงี้ป่ะก็เลยไม่มั่นใจว่าไม่มีพระวิหารแล้วใช้โบสถ์ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆแทนพระวิหารไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าจะมาทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็มาที่อาคารด้านข้างทั้ง2ข้างลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะครับใครมีข้อมูลหรือว่าชำนาญการเรื่องอยุธยาก็ช่วยบอกอาทีนะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพาเดินรอบๆของวัดมเหยงในส่วนของโบราณสถานนะครับหวังว่าจะชอบวัดมเหยงกันนะครับถ้าใครมาอยุธยาปักหมุดวัดมเหยงไว้ได้เลยนะครับรับรองว่าวัดนี้เนี่ยไม่ผิดหวังฮะทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดสมณโกฏฐารามครับวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยเป็นวัดที่เก่ามากๆนะครับอาร์ตไปอ่านมาบางเว็บไซต์บางอาจารย์นะครับเขาเชื่อว่าวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยดั้งเดิมน่าจะสร้างก่อนมีอยุธยาด้วยซ้ำไปเพราะว่าบริเวณนี้ครับเป็นเขตเมืองเก่าของเมืองอโยธยาก่อนที่จะมีอยุธยาในเกาะเมืองใช่ไหมครับวัดนี้ก็น่าจะเป็นวัดที่เก่ามากๆแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุครับเหมือนหาหลักฐานกันไม่เจอว่าวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยไหนครับอย่างไรก็ตามครับในปีพุทธศักราชที่ 2233 ครับมีนักเดินทางครับชาวยุโรปครับ
หลายตำราพูดไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าเป็นคนเยอรมันบ้างบางอันบอกว่าเป็นหมอบ้างแต่เอาเป็นว่าเขาเป็นคนยุโรปครับเขามีการจดบันทึกแล้วบอกว่าพระเพทราชาครับเคยมาพระราชทานเพลิงศพให้กับเจ้าแม่วัดดุสิตที่วัดนี้ครับเจ้าแม่วัดดุสิตเป็นใครครับเจ้าแม่วัดดุสิตก็เป็นพระนมของพระนารายณ์ใช่ไหมแล้วก็เป็นคุณแม่ครับของโกษาเหล็กแล้วก็โกษาปานครับทำให้วัดนี้เนี่ยมีจารึกตั้งแต่โบราณแล้วครับว่าเป็นวัดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับเป็นวัดที่โกษาเหล็กและโกษาปานมาบูรณะไว้เป็นวัดประจำตระกูลนั่นเองครับพอเราทราบประวัติกันเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูผังวัดกันไหมครับว่าในเขตโบราณสถานของวัดโกฏฐารามเนี่ยขอโทษครับของวัดสมณะโกฏฐารามเนี่ยเหลืออะไรให้เราได้ดูกันบ้างฮะโอเคฮะพอเรารู้ประวัติกันเล็กๆน้อยๆแล้วนะฮะอาร์ตมาชี้เป้าให้ดูดีกว่าครับว่าผังของวัดนี้เป็นอย่างไรเนาะเวลามาไหว้กันหรือว่ามาเที่ยวกันเนี่ยจะได้เห็นเหมือนกันนะครับด้านหน้าก็คือถนนใช่ปะถัดจากถนนเข้ามาจะเจอหน้าวัดครับซึ่งหน้าวัดสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นพระวิหารแบบนี้นะครับพระวิหารตอนนี้จะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเหลือแค่ฐานเนาะแต่ว่าพระด้านหลังที่เป็นหลวงพ่อขาวอะครับเป็นพระโบราณนะครับแต่ว่าตอนที่มีการบูรณะวัดเนี่ยทางวัดทาสีขาวครับก็เลยดูเหมือนใหม่ครับถัดจากพระวิหารตามคติของจักรวาลเลยครับก็จะเจอกับพระปรางครับพระปรางองค์นี้เดี๋ยวอาจจะพาไปดูใกล้ๆนะครับมีความสำคัญสุดๆไปเลยครับเขาถือว่าเป็นพระปรางที่สำคัญ1 ใน 5ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะฮะถัดจากพระปรางไปก็จะมีพระอุโบสถครับหลังพระอุโบสถนะครับก็จะมีเจดีย์ที่ยังเหลืออยู่องค์เดียวของวัดนี้ครับพอเราทราบผังกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินจากหน้าไปหลังกันครับเอาเลยครับทุกคนเรามาเริ่มจุดแรกของวัดสมณโกฏฐารามกันด้วยพระวิหารเก่าดีกว่าครับพระวิหารหลังเดิมนะครับณปัจจุบันก็เป็นอย่างที่เห็นครับเขาบอกว่าพระวิหารหลังเดิมเนี่ยน่าจะสร้างขึ้นพร้อมกับสร้างพระปรางด้านหลังที่เรากำลังจะพาไปดูกันนะครับแปลว่าก็น่าจะมีตั้งแต่สมัยไม่อโยธยาก็สมัยอยุธยาตอนต้นนั่นเองครับปัจจุบันก็ยังเหลือเห็นฐานเสาที่อยู่ตรงกลางอาคารนะครับมีลักษณะแบบโบราณนั่นเองนะครับทีนี้พอเราเดินเข้าไปหน่อยครับพระประธานนะครับชื่อว่าพระพิชิตมารโมลีนะครับพระพิชิตมารโมลีองค์นี้นะครับเขาเชื่อกันว่าก็เป็นพระที่ตั้งอยู่ตรงนี้แหละนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับเพียงแต่ว่าได้รับการบูรณะหลายครั้งนะครับจนทำให้พระองค์นี้มีสีขาวเพราะว่าวัดทาสีขาวทับใช่ป่ะเขาก็เลยเรียกกันสั้นๆว่าหลวงพ่อขาวครับแทนที่จะเรียกชื่อเต็มเป็นพระพิชิตมารโมลีนั่นเองฮะเอาจริงๆเลยก็คือว่าตัวพระวิหารนะครับอันหาข้อมูลพยายามหาข้อมูลแล้วแต่ว่าหาข้อมูลได้ยากมากๆครับเพราะว่าวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยเป็นวัดที่อยู่นอกเมืองอยุธยานะครับดังนั้นการบันทึกก็น้อยมากๆอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าแค่มีการบันทึกของชาวยุโรปเท่านั้นเองครับว่าเคยเป็นวัดที่พระเพทราชามาพระราชทานเพลิงศพให้กับใครเจ้าแม่วัดดุสิตนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเจดีย์ประธานที่อยู่ด้านหลังของพระวิหารนะครับจะเล่านิดนึงครับว่าตอนนั้นเนี่ยที่มีการพระราชทานเพลิงศพนะครับของพระเพทราชาให้แก่เจ้าแม่วัดดุสิตซึ่งเป็นแม่นะครับของโกษาเหล็กแล้วก็โกษาปานใช่ป่ะดังนั้นครับวัดนี้เนี่ยเขาเลยเชื่อว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการบูรณะโดยตระกูลของโกษาเหล็กแล้วก็โกษาปานอยู่แล้วนะครับทำให้วัดสมณโกฏฐารามเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เลยเรียกว่าวัดพระยาพระคลังเพราะว่าเป็นชื่อตำแหน่งของโกษาปานนั่นเองครับดังนั้นวัดนี้เนี่ยไม่ว่าจะสร้างมาสมัยไหนเนี่ยน่าจะสร้างมานานมากแล้วเนี่ยแต่ว่าเขาคาดการณ์ว่าน่าจะได้รับการบูรณะของโกษาเหล็กแล้วก็โกษาปานในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ครับโอเคอันนี้ก็คือคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูพระปรางด้านหลังอาร์ตกันฮะ โ
ทุกคนครับเดินมาไม่นานนะฮะก็คืออยู่ติดกันเลยด้านหลังของพระวิหารเนี่ยก็จะเป็นพระปรางแล้วนะครับพระปรางหลังใหญ่มากๆนะครับพระปรางองค์นี้นะครับไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าเป็นพระปรางเนี่ยในสมัยหลังนะครับแต่ว่าสมัยสร้างวัดเนี่ยน่าจะเป็นเจดีย์ครับมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเจดีย์นี้เนี่ยในสมัยก่อนนะครับเขาคิดกันว่าก่อนที่จะเป็นพระปรางครอบทับเจดีย์องค์แรกเลยเนี่ยนะครับน่าจะสร้างขึ้นในสมัยไม่อยุธยาตอนต้นก็ก่อนหน้านั้นสมัยที่เป็นเมืองอยุธยาด้วยซ้ำไปนะครับเป็น1 ใน 5เจดีย์ที่สำคัญของอยุธยาครับไล่ชื่อดีกว่าวัดมหาธาตุวัดพระรามวัดราชบูรณะวัดพุทธไทยสวรรค์และก็วัดสมณโกฏฐารามมีเฉพาะ5เจดีย์นี้เท่านั้นครับที่มีการบันทึกไว้ว่าน่าจะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจริงๆเห็นไหมครับว่าทั้ง5วัดเนี่ย4วัดแรกที่อาจพูดชื่อไปมีอะไรบ้างนะวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะวัดพระรามวัดพุทธไทยสวรรค์4วัดนี้เป็นวัดใหญ่หมดเลยเห็นปะถ้าวัดสมณโกฏฐารามติด1 ใน 5ที่เอาไปเทียบกับ4วัดใหญ่ที่อาจพูดมาครับในสมัยโบราณวัดนี้ก็น่าจะมีขนาดใหญ่มากๆแล้วก็มีความสำคัญอาจจะเป็นวัดหัวเมืองหรือว่าวัดหลวงที่อยู่นอกเขตเกาะเมืองนั่นเองฮะเมื่อสักครู่นี้ถ่ายตัวองค์พระปรางให้ดูแล้วนะครับตัวองค์พระปรางนะครับตอนนี้ก็ไม่เหลือยอดแล้วนะครับยอดพังทลายลงมาแต่ว่าไม่น่าจะพังตั้งแต่สมัยเสียกรุงนะครับเพราะว่าไปดูมารูปถ่ายที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5ครับก่อนมีการบูรณะวัดนี้อีกทีหนึ่งโดยกรมศิลปากรเนี่ยยังมียอดเจดีย์อยู่เลยแปลว่าเจดีย์นี้เนี่ยน่าจะพังทลายในยุคหลังๆของเรานี่เองครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับนี่คือเจดีย์ใช่ไหมนั่นคือพระวิหารครับลักษณะการสร้างพระวิหารที่อยู่หน้าพระปรางหรือเจดีย์เนี่ยก็เป็นลักษณะเฉพาะนะครับของอยุธยาตอนต้นครับแต่ว่าสิ่งที่บ่งบอกลักษณะความสำคัญหรือความสำคัญของพระปรางองค์นี้ก็คือว่ามีเจดีย์รายขนาดใหญ่มากๆครับพอมีแบบนี้ครับตรงที่ยืนอยู่เห็นป่ะจะเป็นพื้นอิฐแบบนี้ครับก็น่าจะเป็นระเบียงคดที่เขาใช้เดินจงกรมหรือว่าเวียนเทียนกันในสมัยโบราณนั่นเองครับไปอ่านเจอมาอีกนะครับเขาบอกว่าเจดีย์ตอนแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นเจดีย์ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับไม่มีหลักฐานบอกว่าเจดีย์ชั้นในสุดเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยไหนไปอ่านมามี2ทฤษฎีครับทฤษฎีแรกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเป็นเมืองอยุธยาทฤษฎีที่2ก็คือสร้างขึ้นในสมัยเจ้าสามพระยาครับอย่างไรก็แล้วแต่นี่ก็คือน่าจะเป็นช่วงต้นๆของกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับแต่ว่าตัวองค์เจดีย์นะครับที่เราเห็นในปัจจุบันที่เหลือแค่ฐานแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากขอมครับศิลปะน่าจะเป็นศิลปะแบบเดียวกันกับละโวนั่นเองฮะทีนี้อาร์ตบอกแล้วว่าตัวเจดีย์องค์นี้ครับน่าจะเพิ่งพังทลายลงมาในสมัยหลังเพราะว่ารูปของฟิล์มกระจกของสมัยรัชกาลที่5ที่เขาเข้ามาถ่ายกันนะครับก็ยังมียอดอยู่ใช่ไหมครับทีนี้ตัวยอดนะครับก็น่าจะ หล่นอยู่ด้านหลังซึ่งทางวัดนะครับก็ไม่ได้ย้ายไปไหนครับก็ยังอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับพระปรางนั่นเองฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของพระปรางที่อาร์ตหาข้อมูลมาได้นะครับข้อมูลไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลที่รู้สึกว่าจะสามารถเสริมอาร์ตได้ก็บอกกันได้นะครับโอเคมาถึงตรงนี้แล้วเมื่อสักครู่เราทวนกันหน่อยเราไปไหนกันมาบ้างแล้วนะเมื่อกี้เราไปพระวิหารที่ติดถนนใช่ปะต่อมาเรามาอยู่กันที่พระปรางนะครับซึ่งเป็นองค์ประธานของวัดนะฮะทีนี้หลังพระปรางครับจะมีสิ่งที่เขาบูรณะไว้สมบูรณ์แล้วอยู่2อย่างนะครับก็คือตัวองค์เจดีย์นะครับไม่ใช่เจดีย์ประธานนะอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าวัดนี้เนี่ยพระปรางเป็นองค์ประธานนะครับแต่ด้านหลังของอาร์ตเนี่ยมีพระอุโบสถที่สมบูรณ์มากๆได้รับการบูรณะแล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวองค์เจดีย์ที่เป็นลักษณะลังกาแบบนี้นะครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าพระอุโบสถกันทวนก่อนเข้าอุโบสถเมื่อกี้เราบอกว่าตัวหลวงพ่อขาวที่อยู่ในพระวิหารเนี่ยนะครับจะเป็นพระในสมัยอยุธยาแต่ว่าหลังจากมีการบูรณะของวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยนะครับเขาทาสีขาวทับใช่ปะ
ก็เลยเป็นหลวงพ่อขาวไปสีก็เลยไม่โบราณครับเพราะโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นการปิดทองแต่ว่าพระประธานนะครับร่วมสมัยกันกับหลวงพ่อขาวเนี่ยยังอยู่ในพระอุโบสถนะครับซึ่งยังเป็นลักษณะปิดทองอยู่นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูรอบๆพระอุโบสถกันแล้วกันฮะก่อนที่เราจะเข้าไปดูพระประธานกันในพระอุโบสถครับพระปรางไม่ใช่เจดีย์องค์นี้เห็นปะที่อาร์ตถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่อะครับก็จะเป็นเจดีย์ในลักษณะที่คุ้นๆไหมครับก็จะเหมือนศิลปะแบบไหนครับศิลปะสุโขทัยนะฮะดังนั้นการที่เรามีศิลปะสุโขทัยแบบนี้เจดีย์องค์นี้เนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะสร้างขึ้นพร้อมๆกับการสร้างวัดในยุคต้นครับเป็นเจดีย์แบบสุโขทัยที่นิยมสร้างขึ้นในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยาครับทีนี้เราดูเจดีย์แล้วนะครับลืมบอกเจดีย์นี้เนี่ยกรมศิลปากรนะครับมีการขุดใช่ไหมมีการสำรวจนะครับแล้วก็บอกว่าน่าจะมีการสร้างทับด้วยนะแต่ว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นใช่ไหมฮะแล้วก็น่าจะมีการบูรณะเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายด้วยนะฮะอันนี้ก็ให้เกรดไว้เผื่อใครไปเที่ยวจะได้เข้าใจว่าเจดีย์นี้คืออะไรเนาะถัดจากเจดีย์ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับที่อาร์ตเล่าให้ฟังไปแล้วแหละเบื้องต้นว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันแต่เล่าให้ฟังก่อนว่าพระอุโบสถเนี่ยครับจะเป็นพระอุโบสถที่จะมีประตู4ประตูด้านละ2ประตูนะครับความพิเศษก็คือด้านหลังของพระอุโบสถนะครับจะมีหน้าต่างครับซึ่งหน้าต่างเนี่ยจะมีร่องรอยของการตกแต่งหน้าบันหน้าต่างครับด้วยกระจกครับซึ่งไม่มั่นใจว่าสมัยก่อนสมัยไหนที่เขาเริ่มใช้กระจกในการบูรณะวัดก็น่าจะเป็นอยุธยาตอนปลายปะสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแบบนี้พออ่านเคยเจอว่าเขาใช้กระเบื้องเคลือบครับแต่ก็ไม่แน่หรอกอาจจะเป็นรัตนโกสินทร์เราก็ได้ครับเพราะว่าสมัยรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยก็ชอบใช้กระจกหรือว่ากระเบื้องในการบูรณะวัดเหมือนกันเนาะโอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเดินรอบๆพระอุโบสถ1รอบเพื่อจะดูว่าเขาบูรณะดีไหมและเราเข้าไปในพระอุโบสถกันฮะมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายเมื่ออาเดินมาถึงฝั่งของอุโบสถวัดสมณโกฐารามครับก่อนที่จะไปฟังข่าวร้ายกันนะฮะเราดูบรรยากาศก่อนละกันเนาะก็จะเห็นว่าตัวพระอุโบสถของวัดสมณโกฐารามครับได้รับการบูรณะอย่างดีมากๆครับก็คือเต็มองค์เลยนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับจะคงลักษณะเดิมไว้ก็คือมีหลังคาจั่วอยู่2ชั้นนะครับลักษณะทั่วไปนอกจากใบเสียไม้หินโบราณที่เรายังเห็นได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีประตูเห็นปะมีประตูแบบนี้ครับมีประตู4บานนะครับข้างละ2บานซึ่งเป็นประตูไม้นะครับไม่แน่ใจว่านี่เป็นประตูโบราณเลยหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวล็อกน่ารักมากตัวล็อกเห็นปะตัวล็อกเหมือนแบบเป็นตัวล็อกประตูค่อนข้างเก่าทีเดียวครับไม่มั่นใจว่าสมัยก่อนเขาใช้วิธีนี้ในการล็อกโบสถ์หรือเปล่านะครับทีนี้ตัวพระอุโบสถเนี่ยเล่าให้ฟังแล้วว่าจะมีพระวิหารอยู่จะมีหน้าต่างนะครับอยู่1บานเท่านั้นนะครับที่อยู่ด้านหลังพระอุโบสถนะครับซึ่งอันนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะฮะอันนี้ก็คือตัว
หน้าต่างนะครับหนึ่งเดียวของพระอุโบสถนะครับอาร์ตเคยเกริ่นไปเมื่อกี้มั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือหน้าบานตรงเนี้ยครับมีการตกแต่งด้วยกระจกครับซึ่งไม่รู้ว่ากระจกอันเนี้ยได้มาจากต้นเลยหรือว่าจะเป็นการบูรณะนะครับถึงมีการประดับกระจกเข้าไปครับนี่คือบรรยากาศรอบๆพระอุโบสถครับจริงๆข่าวร้ายเนี่ย เกริ่นไปแล้วมีใครจับทันไหมประตูและตัวล็อกประตูและตัวล็อกแปลว่าอะไรครับแปลว่าวันนี้พระอุโบสถเขาไม่ให้เข้าไปเสียใจอ่ะโอเคครับน่าจะเป็นวันธรรมดาแล้วแหละเพราะว่าอันมาวันอังคารนะครับไม่ได้มีเทศกาลอะไรเขาก็น่าจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมกันถ้าอย่างนั้นย้อนไปตอนต้นที่อาร์ตบอกว่าในพระอุโบสถจะมีพระประธานที่เป็นพระประธานร่วมสมัยกับหลวงพ่อขาวนะครับอาร์ตจำชื่อไม่ได้ขอย้อนหน่อยพระสมณโกฏบพิตรพระสมณโกฏบพิตรครับก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะฮะแล้วก็มีการลงรักปิดทองเต็มองค์เลยนะครับสวยงามมากเขาบอกให้อาร์ตมาดูเพราะว่าจะได้เข้าใจว่าหลวงพ่อขาวที่อยู่ด้านหน้าของพระวิหารเนี่ยสมัยก่อนนู้นก่อนได้รับการบูรณะเป็นอย่างไรแต่เราทำไงได้ฮะพระอุโบสถปิดถ้าอาร์ตมีเวลาเดี๋ยวอาจจะเซิร์ช Google แล้วแปะรูปให้ดูใครที่มีโอกาสมาที่วัดสมณโกฏารามแล้วประตูโบสถ์ไม่ปิดใส่หน้าเรานะฮะช่วยคอมเมนต์บอกนะครับช่วยโพสต์รูปไว้นะฮะอยากเห็นเหมือนกันอันนี้บอกเลยนะวัดสมณโกฏารามอาจไม่เคยมาดังนั้นอาจเสียใจมากที่ไม่ได้เดินเข้าไปดูพระประธานในพระอุโบสถฮะเสียใจอะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพามาเดินเที่ยววัดสมณโกฏารามหรือว่าวัดพระยาพระคลังครับพร้อมกับเล่าประวัติเล็กๆน้อยๆครับอาร์ตไม่มั่นใจว่าอาร์ตเล่าถูกไหมอาร์ตพยายามหาข้อมูลแล้วถ้าใครมีอะไรอยากจะเสริมอยากจะเพิ่มเติมก็ยินดีอ่านนะครับในคอมเมนต์กันมาได้เลยนะวันนี้ครับถึงแม้ว่าอาจจะผิดหวังไม่ได้เดินเข้าไปในพระอุโบสถแต่ความจริงเราอันไม่เสียใจเลยรู้ไหมฮะเพราะว่าจุดประสงค์หลักหรือว่าจุดขายของวัดเนี่ยไม่ใช่พระอุโบสถที่ได้รับการบูรณะนะครับแต่ว่าคือประธานเจดีย์ขอโทษครับพระปรางประธานองค์นี้ครับพระปรางประธานอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าเป็น1 ใน 5พระปรางประธานที่เชื่อว่ามีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ในอยุธยาครับความยิ่งใหญ่เนี่ยเราเห็นได้เลยนะครับเพราะว่าเห็นปะจะมีพระปรางเจดีย์รายหรือเจดีย์มุมนะฮะมีด้านในทางเดินด้านในเป็นระเบียงคดนะครับและจุดที่อาร์ตยืนอยู่เนี่ยก็ดูจะเป็นอาคารก็ดูจะเป็นเหมือนอาคารประกอบครับเพราะว่ามีเสาหรือไม่ก็อาจจะเป็นกำแพงแก้วด้านนอกก็ได้ครับแปลว่าตัวพระประธานตัวเจดีย์ประธานถ้าไม่ติดพูดพระประธานนะทำให้ตัวเจดีย์ประธานเนี่ยเขาคิดกันไว้ว่าน่าจะมีการซ้อนด้วยกำแพงหลายๆชั้นครับกำแพงหลายๆชั้นอาจเกิดจากตอนแรกสร้างเลยหรือว่าอาจจะเกิดจากการบูรณะก็ได้เพราะว่าเขาขุดหลักฐานกันนะครับเขาพบหลายชั้นการบูรณะก็น่าจะมีการบูรณะมาเรื่อยๆครับจนถึงกรุงแตกเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะชอบวัดสมณโกฏารามกันนะครับใครขับรถผ่านแถวนี้มาตลาดนัดอโยธยาตลาดน้ำอโยธยาเนี่ยจะผ่านวัดสมณโกฏารามนะครับยังไงก็มาเยี่ยมชมวัดนี้กันได้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบวัดนี้กันนะฮะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ภายในเขตพุทธาวาสของวัดกุดีดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวัดกุดีดาวเนี่ยเป็นอีกวัดหนึ่งที่อาร์ตไม่เคยมาเลยนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักวัดกุดีดาวมาจากตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่เราเคยได้ยินกันเนี่ยแหละนะครับวัดกุดีดาวเนี่ยเป็นการสร้างในช่วงปลายของอยุธยาแล้วนะครับในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยมีพระดำริครับในการสร้างวัดเยอะมากๆเลยในรัชสมัยของพระองค์ครับวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในดำริการสร้างวัดในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเช่นเดียวกันครับต่อมานะครับในสมัย 2310 สมัยที่เราเสียกรุงนะครับวัดนี้ก็
ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็มีการบูรณะในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นครับสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 ครับเดี๋ยวอาร์ตพาไปเดินรอบๆนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยอยู่ตรงไหนมีศาลหลวงปู่โสมจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ที่อาร์ตบอกว่าเป็นวัดที่ตัวองค์พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมีดำริให้สร้างหรือบูรณะนะครับด้านข้างๆของวัดก็จะมีพระตำหนักที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศไว้เป็นที่ประทับในการดูงานการปฏิสังขรณ์วัดเช่นเดียวกันถ้าอย่างนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนว่าวัดนี้มีผังวัดยังไงให้เราเดินเป็นตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูทีละจุดกันนะฮะ ทุกคนครับตัววัดกุดีดาวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีข้อมูลเชิงศิลปะอะไรละเอียดเท่าวัดอื่นๆที่อาร์ตไปกันเพราะว่าหาข้อมูลค่อนข้างยากนะครับวัดนี้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับเราจะมาเดินวัดกันทั้งทีเราก็ควรจะรู้ผังวัดกันก่อนนะครับวัดกุดีดาวถ้าเราผ่านจากด้านหน้าของวัดขับรถผ่านเนี่ยเราจะเห็นซุ้มประตูด้านหน้านะครับซึ่งจะเป็นซุ้มประตูแบบโค้งนะครับซึ่งจะเห็นได้ในวัดของอยุธยาตอนปลายนะครับแบบนี้ฝั่งนี้ไม่รู้จะเห็นไหมนะครับในกล้องอันนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูโค้งนะครับถัดจากซุ้มประตูหน้าวัดครับด้านหลังของอาร์ตก็จะเป็นโบสถ์นะครับซึ่งมีการบูรณะแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปดูในโบสถ์กันนะถัดจากโบสถ์จะเป็นเจดีย์ครับถัดจากตัวองค์เจดีย์ไปด้านหลังนู่นเลยนะครับก็จะเป็นพระวิหารหลวงครับซึ่งวัดนี้แปลกมากตรงที่พระวิหารหลวงเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าโบสถ์สุดๆไปเลยครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้านหลังด้านนู้นนะครับนอกเขตพุทธาวาสนอกกำแพงแก้วนะครับจะมีพระตำหนักที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยใช้เป็นที่ประทับตอนที่มีการปฏิสังขรณ์วัดนี้สมัยอยุธยาตอนปลายด้วยนั่นเองครับโอเคพอเรารู้ผังวัดของวัดกุดีดาวกันแล้วนะครับเดี๋ยวอาร์ตพาเดินตามผังวัดดีกว่าตั้งแต่หน้าวัดจนถึงท้ายวัดแล้วค่อยวนไปไหว้ปู่โสมครับที่เขาเชื่อว่าเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เราไปทีละจุดกันฮะ เอาละครับตอนนี้นะครับอาร์ตมาเริ่มเดินตั้งแต่หน้าวัดแล้วนะครับหน้าวัดเนี่ยเราก็จะเห็นตัวซุ้มโค้งเหมือนที่อาร์ตเล่าให้ฟังนะครับว่าจะมีซุ้มโค้ง2ประตูเลยนะครับอยู่ด้านหน้าของวัดเห็นปะจะมีซุ้มโค้งนะครับถัดจากนั้นครับก็จะเป็นตัวพระอุโบสถแล้วนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในตัวพระอุโบสถเนี่ยอยากจะมาเมาส์มอยกันนิดนึงนะครับพระอุโบสถเนี่ยนะครับตอนที่เสียกรุงไปนะครับได้รับความเสียหายอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าในสมัยรัชกาลที่ 4หรือว่ารัชกาลที่5เนี่ยนะครับเราก็แป๊บนึงนะครับอาร์ตขอวางกล้องก่อนโอเคในสมัยรัชกาลที่ 4หรือว่ารัชกาลที่5เนี่ยเราก็มีการบูรณะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีกรมศิลปากรนะครับก่อนหน้ารัชกาลที่ 4หรือรัชกาลที่5เนี่ยถ้าเป็นการบูรณะครับเขาจะเป็นการสร้างวัดใหม่บนฐานเก่าแปลว่าเราจะไม่เห็นโครงสร้างฐานเก่าเท่าไหร่เลยครับแต่ว่าวัดกุดีดาวเนี่ยเป็นวัดแรกๆครับที่มีการบูรณะแบบรักษาของเดิมไว้ค่อนข้างจะ 100% หมายความว่าอันนี้ครับเป็นต้นแบบในการปฏิสังขรณ์วัดของกรมศิลปากรในเวลาต่อๆมาเลยครับว่าต้องสร้างให้เหมือนเดิมนะครับยังไงเดี๋ยวอาร์ตพาเดินเข้าไปดูในพระอุโบสถละกันครับเสาของพระอุโบสถภายในนะครับอาร์ตอ่านมามี8ต้นเข้าไปดูซิว่ายังมี8ต้นที่ตั้งตระหง่านอยู่ไหมภายในอุโบสถอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูซุ้มโค้งใกล้ๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าพระอุโบสถกันฮะ
และตอนนี้นะครับอาร์ตเดินเข้ามาในส่วนของพระอุโบสถของวัดกุดีดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนจะเห็นว่ามีการบูรณะเสาสองทางนะครับสองแถวของพระอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูงใหญ่จริงๆแล้วก็มี8ต้นตามที่อาร์ตอ่านมาจริงๆด้วยนะครับการบูรณะครั้งนี้นะครับทำให้เราเห็นโครงสร้างของตัวพระอุโบสถได้เป็นอย่างดีครับถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีหลังคาอยู่แล้วครับด้านหน้าของอาร์ตเดี๋ยวอาร์ตจะแพนกล้องไปให้ดูนะครับก็จะเข้าใจว่าน่าจะเป็นฐานชุกชีที่เขาประดิษฐานพระองค์ใหญ่มากๆไว้นะครับพระอุโบสถก็มีประมาณนี้เดี๋ยวอาร์ตถ่ายรอบๆพระอุโบสถให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งครับก่อนที่เราจะ move ไปด้านหลังไปดูพระเจดีย์ประธานกันนั่นเองครับพระเจดีย์ประธานเนี่ยเมื่อสักครู่อาร์ตแอบไปเดินมาละรอบหนึ่งนะครับยอดของพระเจดีย์ที่หักลงมาครับยอดยังไม่ได้ไปไหนนะฮะก็อยู่ข้างๆงั้นเดี๋ยวเราวนรอบพระอุโบสถ1 รอบแล้วไปดูพระเจดีย์กันต่อฮะก่อนที่จะเดินออกไปจากพระอุโบสถครับอยากให้ทุกคนสังเกตหรือถ้าอาร์ตถ่ายแล้วมองไม่เห็นเนี่ยใครที่จะมาเที่ยวตามนะครับสังเกตที่ยอดของเสานะครับจะเป็นดอกบัวตูมด้วยอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่อาร์ตรู้สึกว่าผู้ปฏิสังขรณ์นะครับรักษาของเดิมไว้ค่อนข้างดีมากๆเลยฮะแล้วก็ตัวฐานชุกชีเรียกว่าฐานชุกชีไหมก็คือว่าตรงเนี้ยครับน่าจะมีพระพุทธรูปใหญ่ๆเลยครับเคยประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะฮะปัจจุบันก็อาจจะมีเศษพระพุทธรูปที่หลงเหลืออยู่จากสมัยอยุธยากองไว้อยู่ตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ใช่นักวิชาการเราไม่เห็นภาพหรอกนะครับที่อาร์ตแปลกใจก็คือว่าปกติเราจะเห็นแค่ฐานชุกชีใช่ปะแต่ที่นี่ครับมีหลุมลงไปเลยครับไม่รู้ว่าอันนี้คือไว้ทำอะไรครับหรือว่าเป็นฐานตั้งแต่ด้านล่างเลยก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะการที่ไม่มีหลังคาโบสถ์นะครับอาจจะเป็นข้อเสียที่ทำให้เราไม่ได้เห็นว่าหลังคาโบสถ์สมัยก่อนเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะแต่ว่าความจริงแล้วแอบมีข้อดีในความโชคร้ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าโบสถ์เนี่ยก็จะทะลุออกมาเห็นพระเจดีย์ส่วนกลางพอดีเลยนะครับก็อาจว่าทำให้พอเวลาเราเข้าไปไหว้โบสถ์เราก็จะเห็นพระเจดีย์เป็นฉากอยู่ข้างหลังครับก็สวยดีนะครับโอเคต่อมาอาร์ตออกจากโบสถ์แล้วเดี๋ยวเราไปดูพระเจดีย์กันต่อดีกว่าฮะและด้านหลังของอาร์ตตรงนี้นะครับก็คือเจดีย์ประธานของวัดกุดีดาวนั่นเองครับเจดีย์ประธานนะครับก็จะมีลักษณะเป็นไม้เป็นเจดีย์อิฐนะครับเป็นลักษณะแบบไม้ย่อมุม20นะครับวัดอื่นๆเราอาจจะเคยพูดกันว่าโอเคเป็นเจดีย์แบบย่อมุมไม้12อะไรแบบนี้ใช่ป่ะแต่ว่าที่นี่ครับเป็นย่อมุมไม้20ครับเป็นลักษณะแบบมอญนะครับแล้วก็ตามประวัติเนี่ยเขาเขียนว่าจะมีเจดีย์รายด้วยนะครับทั้งหมด8องค์แต่ว่าตัวเจดีย์รายเนี่ยปัจจุบันนะครับก็เราอาจจะเห็นแค่ฐานแล้วนะครับอย่างเช่นอันนี้เห็นป่ะเราก็จะเห็นแค่ฐานแล้วครับทุกคนเจดีย์ประธานวัดนี้ไม่เห็นยอดแล้วทุกคนเห็นปะว่ายอดเนี่ยไม่มีแล้วครับแต่ว่ายอดไม่ได้หายไปไหนนะครับเพราะว่าตัวยอดเจดีย์เนี่ยหล่นอยู่ข้างๆตรงนี้นั่นเองครับอาจจะมองในกล้องไม่เห็นเดี๋ยวอาร์ตถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวอาร์ตซูมให้ดูกันนี่นะครับทุกคนจากผังวัดที่อาร์ตแจ้งไปตั้งแต่แรกนะครับด้านหน้าของอาร์ตก็คืออะไรคือพระอุโบสถที่เราเพิ่งเดินออกมาใช่ปะหลังจากนั้นครับเราจะเห็นตัวเจดีย์ประธานอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากเจดีย์ประธานไปก็จะเป็นส่วนของพระวิหารหลักของวัดหลังนี้ครับและที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านล่างคือส่วนยอดของพระเจดีย์ที่ถล่มลงมาเดี๋ยวอาร์ตเดินเข้าไปใกล้ๆครับ
ไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นแค่ไหนนะครับแต่ว่าที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตตรงนี้ครับก็คือชิ้นส่วนของยอดเจดีย์ที่ถล่มลงมาสังเกตได้ว่าก็จะมีลวดลายที่ยังสวยงามอยู่เลยนะครับนอกเหนือจากตัวยอดของเจดีย์ที่ถล่มลงมาแล้วมีซากอยู่ด้านหลังของพวกเราแล้วนะครับเจดีย์รายอื่นๆครับปัจจุบันน่ะถึงแม้จะเหลือแค่ฐานครับแต่ว่าตัวองค์เจดีย์เองครับก็ไม่ได้หายไปไหนเช่นกันครับเรายังคงอันเนี้ยเป็นฐานเจดีย์รายถูกไหมเหลือเท่านี้นะครับเจดีย์รายบางองค์เหลือแค่ฐานแบบฐานเลยนะครับแต่ดูนี่ดิเรายังเห็นพวกซากเจดีย์รายอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งอยู่เต็มลานวัดเลยครับก็แปลว่าตอนที่วัดได้รับความเสียหายเนี่ยไม่ได้มีการขนย้ายอิฐออกไปไหนนะครับยังคงอยู่ในที่ปัจจุบันนะครับแล้วก็ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราค่อยไปหลังสุดแล้วกันนะครับที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตเนี่ยเป็นพระตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับที่ท่านเสด็จมาประทับตอนที่มีการปฏิสังขรณ์วัดบางหนังสือบางเล่มบอกว่าสร้างตอนวัดนี้นะครับสร้างตอนสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศบางวัดบอกว่าอาจจะเป็นการก่อสร้างเพิ่มบวกกับการปฏิสังขรณ์แปลว่าวัดนี้ในนัยยะหนึ่งนะครับก็อาจจะมีมาก่อนที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมาปฏิสังขรณ์ก็ได้นะฮะโอเคครับพอเราถัดจากตัวเจดีย์องค์ประธานใช่ไหมครับตามผังวัดที่เราคุยกันตอนแรกเนี่ยเราก็จะเห็นตัวพระวิหารหลักอยู่ด้านหลังแต่ก่อนที่จะเดินเข้าวิหารครับอาร์ตอยากให้ทุกคนโฟกัสว่าที่เนี่ยมีความยูนิคนิดนึงก็คือว่าจะมีลานตรงกลางระหว่างตัวพระเจดีย์ครับแล้วก็ตัวพระวิหารก็คือลานตรงนี้ครับเขาเชื่อว่าลานตรงนี้น่าจะเป็นที่ประกอบพิธีกรรมหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อรองรับคนจำนวนมากแปลว่าฐานะของวัดกุดีดาวครับไม่น่าจะใช่วัดบ้านธรรมดาแล้วแหละขนาดมีที่ประทับของพระมหากษัตริย์มีวิหารขนาดใหญ่มากๆแล้วก็มีลานเดินอยู่บนลานอย่างเงี้ยครับมีลานเพื่อรองรับคนค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นวัดกุดีดาวเนี่ยน่าจะมีสภาพเป็นวัดหลวงนะครับในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับที่เราพูดกันว่าวัดหลวงเนี่ยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเขตเกาะเมืองอยุธยาครับก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตัววัดกุดีดาวเนี่ยตั้งอยู่บนเมืองเดิมนะครับเมืองเดิมก็คือเมืองอโยธยานะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก่อนที่เราจะมีอยุธยาเนี่ยเรามีอโยธยามาก่อนนะครับตัววัดกุดีดาวเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองเดิมนะครับก็อาจจะเป็นวัดหลวงก็ได้นะครับเพราะว่าอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าตัวพระบรมวงศานุวงศ์ครับนอกเหนือจากอยู่ในตัวพระบรมมหาราชวังของอยุธยาแล้วนะครับในย่านเนี้ยย่านที่มีวัดกุดีดาวครับย่านเมืองเดิมย่านอยุธยานะครับจะเป็นย่านของวังเล็กๆนะครับของพระบรมวงศานุวงศ์ครับดังนั้นวัดนี้ก็อาจจะมีความสำคัญในด้านเป็นวัดที่ประกอบพิธีกรรมของพระบรมวงศานุวงศ์ก็ได้ครับอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าอีเวนต์ตัวพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับก็เคยมาทำพิธีกรรมที่เรียกว่าธรรมราชาที่นี่เหมือนกันนะครับอ่านไม่ทราบนะว่าธรรมราชาเป็นพิธีกรรมอะไรแต่ว่าไปอ่านเจอมาก็น่าจะแปลว่าวัดนี้เนี่ยมีความสำคัญในด้านของการทำพิธีกรรมของฝั่งพระมหากษัตริย์นะครับโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัววิหารหลักกันนะครับอาร์ตกำลังจะเดินขึ้นไปบนวิหารนะครับแต่ว่าอยากจะถ่ายตรงนี้ให้ทุกคนดูกันก่อนครับว่าในสมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ยเริ่มมีการสร้างพระวิหารแบบท้องเรือสำเภาก็คือเป็นพระวิหารท้องแอ่นวันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนครับว่ามีศิลปะแบบอยุธยาตอนปลายก็คือมีการแอ่นท้องเรือสำเภานั่นเองครับโอเคเรามาถึงหน้าพระวิหารและเดี๋ยวอาร์ตถ่ายหน้าพระวิหารให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวพระวิหารกันนะครับ
เคฮะทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตเดินขึ้นมาบนพระวิหารแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเดินเข้าพระวิหารกันอาร์ตอยากให้เห็นว่าพระวิหารหลังนี้ครับเป็นพระวิหารขนาดใหญ่เนาะทำให้ด้านหน้ามีมุกก่อนเดินเข้าไปในตัวพระวิหารด้วยนะครับมุกแบบนี้มีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับเราเดินไปในพระวิหารกันเมื่อกี้ที่เราไปพระอุโบสถเรานับเสาได้8ต้นใช่ปะที่นี่ครับนับได้14ต้นนะครับแปลว่าตัวขนาดเนี้ยน่าจะใหญ่กว่าตัวพระอุโบสถเดี๋ยวนับอีกทีหนึ่ง2 3 4 5 6 12ต้นเอาใหม่อีกที พระอุโบสถตรงนู้นเรานับได้8ต้นแต่ว่าตัวพระวิหารเนี่ยเรานับได้12ต้นนะครับแล้วก็ตัวพระวิหารนะฮะก็จะมีตัวเขาเจาะตัวหน้าต่างไว้ทั้งหมด1 2 3ข้างละ3 6หน้าต่างครับซึ่งหน้าต่างเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้ฮะเห็นปะมีลักษณะเป็นกลีบบัวแบบนี้เรียกว่ากลีบบัวไหมไม่รู้นะครับแต่ว่าเรียกแบบนี้ละกันเพราะว่าถ้าใครไปสะพานป่าดินสอที่เขาให้เรือผ่านด้านใต้สะพานนะครับที่เป็นซุ้มให้เรือผ่านเขาเรียกว่าช่องกลีบบัวลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เลยครับก็คิดว่าน่าจะเรียกคล้ายๆกันเนาะนะครับมีพี่เขาใส่ชุดไทยถ่ายรูปอยู่ครับเดี๋ยวเราแอบรีบเดินผ่านเขาดีกว่าเนาะในระหว่างที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ครับพี่เขาแต่งชุดไทยสวยมากเลยแต่ว่าก็เลยไม่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวก็เลยเดินมาด้านหลังของพระวิหารก่อนครับเพื่อจะมาให้ทุกคนดูตัวมุกด้านหลังนะครับก็เลยเป็นเครื่องยืนยันครับว่าเขาจะมีมุกทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบที่อ่านมาจริงๆด้วยนะครับเสาเนี่ยไม่เหลือแล้วเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับที่บูรณะแล้วด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เราเห็นศิลปะว่าหัวเสาเป็นอย่างไรคือเสาต้นนี้นั่นเองนะครับหัวเสาก็เป็นเหมือนกลีบบัวแบบกลีบหงายนะครับสวยดีนะครับพระวิหารตรงนี้แหละนะครับที่เขาใช้ทำพิธีกรรมต่างๆกันตัวโบสถ์ให้พระสงฆ์ทำใช่ปะแต่พระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยก็จะมาใช้พระวิหารในการประกอบพิธีกรรมต่างๆกันฮะตอนนี้พี่ที่เขาถ่ายรูปใส่ชุดไทยเขาเดินออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าในพระวิหารเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับอยากให้มาดูตรงนี้ครับมีฐานชุกชีที่มีประดิษฐานพระพุทธรูปสมัยก่อนด้วยปัจจุบันเหลือแค่เหมือนแบบเศษหัวเข่าเศษไหล่อะไรแบบเนี้ยอ่านเจอว่าอาจจะมีเศษเสียรด้วยแต่เมื่อกี้วิ่งไปดูแล้วไม่มีอยากเห็นเสียรจังเลยครับโอเคพระวิหารก็จะเหลือเสาแบบที่เห็นใช่ปะลักษณะคล้ายๆกับพระอุโบสถแต่พระอุโบสถเขามีการบูรณะเสาขึ้นไปด้วยนะครับที่อยากหยุดตรงนี้เพราะว่าลักษณะการบูรณะแบบนี้ที่ไม่เห็นหลังคาอาร์ตบอกให้ฟังตั้งแต่พระอุโบสถแล้วว่าข้อเสียคือเราไม่เห็นหลังคาแล้วเพราะว่าอาร์ตคิดว่าเขาไม่รู้ว่าหลังคาเป็นอย่างไรเขาก็เลยไม่สร้างหรืออาจจะไม่พบอุปกรณ์วัสดุที่ใช้ทำหลังคาเหลืออยู่ในการบูรณะนะครับแต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระอุโบสถกับพระวิหารมีเจดีย์อยู่ตรงกลางใช่ไหมเราจะเห็นเจดีย์เป็นแบ็กกราวด์ไม่ว่าเราจะถ่ายรูปหรือว่ามาเดินนะครับในพระอุโบสถแล้วก็พระวิหารเนี่ยจะเห็นพระเจดีย์เป็นฉากหลังตลอดเลยครับเสียดายเนาะถ้าพระเจดีย์มียอดเนี่ยอ่านว่าวิวของวัดนี้จะสวยมากๆเลยครับพระวิหารก็ประมาณนี้ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินออกไปดูเจดีย์รายรอบๆแล้วก็ไปดูพระตำหนักกันแม้ที่อาร์ตบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นผู้ปฏิสังขรณ์ใช่ป่ะมีพระตำหนักหลังใหญ่มากๆอยู่ข้างๆเขตพุทธาวาสครับอยากเห็นวังสมัยก่อนที่ประทับสมัยก่อนหรือเปล่าครับเราไปดูที่ประทับกันครับทุกคนครับก่อนที่เราจะออกไปดูนอกเขตพุทธาวาสไปดูที่ประทับเป็นพระตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแบบที่อาร์ตบอกไว้นะครับอาร์ตลืมไปเลยว่าจุดประสงค์ที่อาร์ตรู้จักวัดนี้นะครับก็คือเรื่องของตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ใช่ป่ะอย่างนั้นเรามาคุยกันเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์นิดหนึ่งแล้วกันนะครับที่นี่นะครับตอนนี้อาร์ตอยู่อาร์ตบอกโลเคชั่นตัวเองก่อนทุกคนจะได้เข้าใจผังเนาะอาร์ตอยู่หน้าพระวิหารหลักพระเจดีย์และโบสถ์ใช่ปะข้างหน้าจะมีต้นโพเห็นไหมครับเนี่ยต้นโพนะครับใต้ต้นโพจะมีศาลปู่โสมด้วยนะครับตำนานปู่โสมเกิดจากอะไรครับเกิดจากที่วัดนี้เป็นวัดหลวงที่อาจเล่าให้ฟังเขาเชื่อกันว่าตอนกรุงแตกเนี่ยใต้พระเจดีย์ครับจะมีกรุซึ่งในกรุที่เขาเอาไปฝังไว้ที่อยู่ในไหเนี่ยนะจะมีทองมีสำริดนะครับรวมถึงถ้วยเคลือบอะไรแบบเนี้ยแต่หลักๆแล้วคือทองนะครับ
จากการที่เขาเล่ากันว่าใต้ฐานเจดีย์มีทองอะครับก็เลยมีคนมาขุดทีนี้พอมาขุดเนี่ยเราเจอทองจริงๆด้วยนะกลับไปบ้านไม่กี่วันนะครับเขาก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตทีนี้ก่อนที่เขาจะป่วยและเสียชีวิตเนี่ยเขาเล่าว่าตอนที่เขาเข้ามาลักลอบขุดแล้วก็ขโมยไปนะครับได้ยินเสียงตวาดดังมากๆเลยครับเขาก็เลยบอกว่านั่นน่าจะเป็นเสียงของปู่โสมนะครับพอเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยญาติครับก็เลยมาขอขมาปู่โสมครับแล้วก็สร้างศาลปู่โสมไว้ด้านหน้าด้านซ้ายของพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวเราพาไปไหว้กันด้วยนะครับทีนี้ยังไม่จบครับตำนานนี้จะไม่ดังเลยถ้าไม่มีการตอกย้ำหรือว่าเล่าซ้ำถูกปะตำนานนี้นะครับจะมีพระบรมวงศานุวงศ์สมัยรัตนโกสินทร์องค์นะครับจำชื่อไม่ได้อ่ะถ้าพูดชื่อผิดขอโทษนะครับน่าจะชื่อพระองค์พีปะนะครับพระองค์พีเนี่ยเป็นนักแข่งรถนะครับแล้วก็พระองค์เอาที่ตรวจจับโลหะมาวัดนี้ด้วยฮะแล้วก็มาตรวจจับแล้วก็พบว่าน่าจะมีโลหะอยู่ใต้เจดีย์นะครับแต่ว่าก่อนที่จะทำการขุดหรือว่ากำลังวางแผนว่าจะทำการขุดเนี่ยได้ยินเสียงทหารครับเดินรอบเจดีย์เลยนะครับพระองค์ก็เลยไม่ขุดที่นี่ครับเขาก็เลยบอกว่าอันนั้นอาจจะเป็นปู่โสมครับแต่ว่าพระองค์พีบอกว่าเป็นเสียงทหารใช่ไหมเขาก็เลยรวบกันครับเขาก็เลยเข้าใจกันว่าปู่โสมเนี่ยอาจจะเป็นทหารมาก่อนครับยังไงเดี๋ยวอาร์ตพาไปไหว้ศาลปู่โสมไกลๆแล้วกันนะครับไม่กล้าไปเล่าเรื่องนี้ใกล้ๆครับเพราะว่ากลัวอยู่เหมือนกันฮะตอนนี้นะครับอาร์ตเดินย้อนกลับมาหน้าพระอุโบสถจำได้ไหมพระอุโบสถตอนแรกเลยครับที่เราขึ้นไปดูเจดีย์ไปดูเสาทั้ง8ของพระอุโบสถกันครับด้านนี้ครับด้านข้างนะครับก็จะมีศาลของปู่โสมอยู่นะครับซึ่งศาลของปู่โสมเนี่ยจะอยู่ใต้ต้นโพนะครับอาจเข้าไปถ่ายให้ทุกคนดูแล้วใกล้ๆใช่ปะที่นี้นะครับอาจอยากจะบอกว่าตัวตำนานของปู่โสมนะครับก็เลือนหายไปหลังจากองค์เจ้าพีหรือองค์เจ้าพีระจำชื่อไม่ได้จริงๆอะครับเรียกว่าพระองค์เจ้าพีละกันเนาะที่กลับมามีเรื่องปู่โสมกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าตอนที่ประมาณปีพุทธศักราชที่ 2,500 ครับก็จะมีการบูรณะจากกรมศิลปากรอีกครั้งเป็นการบูรณะใหญ่นะครับเรื่องปู่โสมครับก็เลยกลับมาดังอีกครั้งเพราะว่ากรมศิลปากรก่อนที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดกุดีดาวมีการทำพิธีบวงสรวงปู่โสมตรงต้นโพตรงนี้ตรงต้นโพต้นนี้นั่นเองฮะกราบลาปู่โสมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีการอธิษฐานนิดนึงเพราะว่าแอบเชื่ออยู่เหมือนกันนะครับเวลาเรามาวัดนอกเมืองเขตเมืองนะครับวัดในเมืองจะปิด 6 โมงถูกไหมแต่ถ้าเป็นวัดในเขตนอกเมืองนะครับอย่างเช่นวัดกุดีดาวเริ่มพูดผิดอันว่าอันคนพักแล้วปะ เช่นวัดกุดีดาวแบบนี้นะครับก็จะปิด 4 โมงครึ่งนะครับยังไงถ้าใครวางแผนจะมาเนี่ยก็รีบมากันหน่อยนะครับเดินออกจากเขตพุทธาวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับอาร์ตบอกแล้วว่าขอโทษครับเมื่อกี้มีโทรศัพท์มาโอเคอาร์ตเดินออกจากเขตพุทธาวาสเพราะว่าพี่เขาบอกจะปิดประตูแล้วนะครับแต่ว่าเราติดกันอยู่อย่างหนึ่งจำได้ปะเราติดเรื่องพระตำหนักครับพระตำหนักโชคดีมากครับอยู่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวอาร์ตพาขึ้นไปดูกันขออ่านหน่อยละกันเขาเรียกว่าพระตำหนักกำมันเรียนครับซึ่งเป็นตำหนักที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับเสด็จมาดูการบูรณะวัดนี่แหละนะครับเดี๋ยวอาร์ตถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะต้องเรียบหน่อยมีเวลา5 นาทีไปจุดสุดท้ายแล้วครับที่อาร์ตอยากพาทุกคนมาเช็คอินกันก็คือนี่แหละครับพระตำหนักหลังนี้อาร์ตเข้ามาด้านในได้ด้วยนะครับ
เวลาเราไปเที่ยวภายในตัวเมืองของอยุธยานะครับเราจะไม่เห็นพระตำหนักอะไรแล้วเพราะว่าตัวพระราชวังไม่เหลือแล้วใช่ไหมครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าภายในพระตำหนักสมัยอยุธยาเป็นยังไงนะครับก็อาศัยการมาดูพระตำหนักที่ยังหลงเหลืออยู่ในวัดต่างๆนั่นเองครับเท่าที่อาสังเกตอาเข้าใจว่าน่าจะมีเหลืออยู่2วัดหลักๆเนาะก็คือวัดนี้วัดกุดีดาวที่สมบูรณ์สุดๆไปเลยครับอีกวัดหนึ่งคือวัดเจ้าย่าครับยังไงถ้าใครสนใจสามารถมาเยี่ยมชมกันได้ที่วัดกุดีดาวหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของอาร์ตกันนะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพาเดินดูวัดกุดีดาวของอาร์ตในวันนี้ครับเรามาทวนกันอีกทีว่าวัดกุดีดาวเราต้องมาดูอะไรบ้างนะครับมีซุ้มประตูทางเข้าที่เป็นซุ้มโค้งพระอุโบสถครับพระเจดีย์แล้วก็วิหารนะครับพระเจดีย์เนี่ยอย่าลืมดูยอดเจดีย์ที่หักลงมาด้วยนะครับสุดท้ายก่อนออกจากเขตพุทธวาสอย่าลืมไปไหว้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่อยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถกันด้วยครับใต้ต้นโพนะและสุดท้ายตรงทางออกครับเราเพิ่งเข้าไปกันเมื่อสักครู่นี้เลยก็คือพระตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั่นเองครับหวังว่าทุกคนจะเต็มที่แล้วก็ชื่นชอบกับวัดกุดีดาวกันนะฮะทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดเจ้ามอญหรือว่าวัดจักรวรรดิครับสารภาพกันก่อนเลยครับว่าวัดเจ้ามอญหรือว่าวัดจักรวรรดิเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการเดินทางของอาร์ตในทริปอยุธยาในครั้งนี้เลยนะฮะแต่ว่าขับรถผ่านครับเพราะว่าอาร์ตไปไหว้วัดกุดีดาวมาใช่ป่ะแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยวัดข้างๆคือวัดอะไรเจดีย์สวยมากเลยครับก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็เดินเข้ามาไหว้ครับไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับเขาบอกว่าวัดเจ้ามอญหรือว่าวัดจักรวรรดินะครับน่าจะสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นๆเลยครับแต่ว่าไม่รู้ว่าสร้างเมื่อไหร่นะครับหาไม่เจอใครเจอพศการสร้างก็แจ้งได้นะครับแต่ทีนี้ที่อาสนใจเพราะว่าเขาบอกว่าเจดีย์ประธานนะครับแบบนี้เพิ่งจะได้รับการบูรณะสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับพร้อมๆกันกับการบูรณะวัดกุดีดาวนั่นแหละนะครับแต่ว่าเจดีย์รายนะครับที่ล้อมอยู่เนี่ยยังเป็นเจดีย์รายที่เป็นลักษณะฐานแปดเหลี่ยมแบบอยุธยาตอนต้นอยู่นะครับเขาก็เลยสันนิษฐานกันว่าความจริงแล้วเจดีย์ประธานของวัดนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นครับที่เห็นองค์ใหญ่องค์โตแบบนี้ก็คือว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยมีพระราชดำริให้สร้างทับของเดิมนั่นเองครับโอเคเรารู้ประวัติกันคร่าวๆเพราะอาจก็รู้เท่านี้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าวัดจักรวรรดินะครับณปัจจุบันมีผังวัดยังไงแล้วก็มีอะไรให้เราเดินดูบ้างฮะโอเคฮะเดี๋ยวอาร์ตเดินมาข้างๆวัดนิดนึงนะกันนะครับจะได้เห็นผังของวัดได้อย่างชัดเจนตอนนี้วัดมีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเขาเชื่อว่าสมัยก่อนน่าจะมีขนาดใหญ่กว่านี้เพราะว่ามีร่องรอยกำแพงถึง3ชั้นเลยนะครับแต่ตอนนี้เราเห็นอยู่ชั้นเดียวนะครับมาด้านหน้าคือพระอุโบสถนี่คือถนนนะครับด้านนี้คือถนนมาตรงนี้คือพระอุโบสถครับพระอุโบสถนี้มีประวัติด้วยนะฮะเดี๋ยวเราค่อยเล่ากันเนาะแล้วก็จะเป็นพระปรางพระเจดีย์ประธานนะครับด้านหลังพระเจดีย์ประธานนะครับก็น่าจะเป็นพระวิหารนะครับตามผังวัดเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะนี้ไม่รู้ว่าที่อาร์ตอ่านมาจะตรงกับความเป็นจริงไหมอย่างนั้นเราไปทีละส่วนกันครับอย่างแรกเรามาดูพระอุโบสถละกันครับความจริงตอนที่อาร์ตแนะนำประวัติวัดเนี่ยอาร์ตถ่ายอยู่หน้าพระอุโบสถอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาร์ตบอกว่าพระอุโบสถที่นี่เนี่ยมีตำนานก็คือว่า
เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าตอนแรกเนี่ยเขาเชื่อกันว่าจะมีพระเจดีย์ประธานองค์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ในระยะแรกเนี่ยก็จะมีพระวิหารเลยคู่กับองค์เจดีย์พระอุโบสถที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เขาเชื่อว่าในระยะแรกครับเป็นพระวิหารขนาดเล็กครับแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับก็ทรงดำริให้สร้างเป็นพระอุโบสถทับลงไปบนพระวิหารหลังเดิมของพระเจดีย์ครับแล้วก็มีใบเสมาอยู่ด้านหน้าตอนนี้นะครับมีฐานใบเสมาแต่ไม่มีใบเสมาแล้วนะครับทำให้ตัวพระวิหารเนี่ยครับถ้าใครได้มาก็จะได้ทราบว่านี่คือพระอุโบสถที่ก่อนหน้านั้นที่จะมีการบูรณะครับเป็นวิหารของวัดนี้ตั้งแต่ดั้งเดิมมาก่อนฮะไปครับพระอุโบสถนะครับเดินขึ้นมาได้ด้วยนะจ๊ะทีนี้พระอุโบสถเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบอยุธยาเลยก็คือสังเกตว่าในอยุธยาเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นพระอุโบสถที่เสาอยู่ติดผนังครับจะเป็นเสาที่อยู่ตรงกลางวัดอยู่ตรงกลางสิ่งปลูกสร้างนะครับก็คือแบบนี้เห็นปะยังมีฐานเสาอยู่แต่ว่าที่นี่เนี่ยอาร์ตแปลกใจละกันนะครับคนอื่นอาจจะไม่แปลกใจอย่างอาร์ตนะครับก็คือเป็นฐานเสาอาร์ตจะเห็นวัดอื่นเป็นวงกลมที่นี่เป็นสี่เหลี่ยมก็แปลกดีครับไม่เคยเห็นหรือว่านี่บูรณะแล้วมันเลยเป็นสี่เหลี่ยมก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็จะมีจุดที่เคยมีพระประธานนะครับน่าจะมีพระประธานอยู่ตรงนี้นะครับยังมีฐานอยู่และมีเศษพระอยู่ด้วยนะครับน่าจะเคยเป็นพระประธานมาก่อนนะครับยังมีคนแอบเอาพวงมาลัยมาไหว้อยู่เลยนะความจริงแล้วตัวพระอุโบสถนะครับพอตรงขึ้นไปครับก็จะเป็นพระเจดีย์ประธานพอดีครับในเมื่ออ่านมาประวัติของพระอุโบสถมีเท่านี้หลักๆเพื่อจะให้รู้ว่าพระอุโบสถสร้างทับบนวิหารเก่านะครับรู้แค่นี้เลยฮะเราไปดูต่อดีกว่าเราไปดูกันที่เจดีย์ประธานครับเจดีย์ประธานนะครับอย่างที่อาร์ตเล่าไปแล้วตอนต้นๆใช่ไหมว่าตอนแรกเขาเชื่อว่าจะเป็นเจดีย์องค์เล็กๆนะครับแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมีการสร้างเจดีย์องค์บึ้มทับขึ้นมาครับโดยเจดีย์นี้นะครับจะถอดแบบมาจากเจดีย์วัดกุดีดาวที่มีการบูรณะแต่โชคร้ายที่เราไม่ได้เห็นเจดีย์วัดกุดีดาวในปัจจุบันเพราะว่ายอดพังลงมาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเขาเชื่อว่าสมัยก่อนตอนสมัยที่สร้างวัดใหม่ๆครับก็จะเป็นกลุ่มเจดีย์นะฮะอาจไปอ่านเจอมาเขาบอกว่านี่คือเจดีย์ประธานใช่ปะรอบๆเจดีย์ประธานเนี่ยครับจะมีเจดีย์รายด้วยนะในวัดเนี่ยจะมีเจดีย์รายถึง23องค์เยอะมากเพราะว่าเป็นวัดที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากครับแต่ว่ามีเจดีย์ราย23องค์คือใหญ่มากและรอบๆของพระเจดีย์นะครับก็จะมีเจดีย์รายที่เป็นเจดีย์ประกอบขององค์เจดีย์ใหญ่ครับอยู่16องค์แปลว่าในระเบียงแก้วของพระเจดีย์ครับหรือว่าระเบียงคดของพระเจดีย์เนี่ยมีเจดีย์รายอัดกันอยู่ถึง16องค์ซึ่งถือว่าเยอะมากในขนาดเล็กเท่านี้นะฮะเราไปเดินดูรอบๆพระเจดีย์ให้ชัดๆกันดีกว่าฮะโอเคฮะตอนนี้นะครับอาร์ตเดินเข้ามาในส่วนของระเบียงคดของตัวองค์เจดีย์แล้วนะครับจะเห็นว่ามีฐานของเจดีย์รายอยู่เยอะมากๆครับแล้วก็เจดีย์รายที่นี่นั่นเองครับที่เป็นตัวระบุอายุของวัดว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นครับอาจไปเจอมามีเจดีย์องค์หนึ่งเลยครับที่กรมศิลปากรถ่ายแล้วก็เอาลงเว็บไว้แล้วเขียนไว้เลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยมแบบกรุงศรีอยุธยาตอนต้นก็คือองค์นี้นั่นเองเดี๋ยวอาร์ตพาไปให้ดูนะ
นี่ครับทุกคนเจอแล้วเจดีย์องค์เล็กๆที่เป็นเจดีย์รายตรงเนี้ยครับเป็นเจดีย์มุมเจดีย์ประกอบตรงเนี้ยเนาะนะครับองค์นี้เลยนะครับที่อาร์ตไปดูในเว็บของกรมศิลปากรเขาบอกว่าองค์นี้เนี่ยน่าจะเป็นเจดีย์ที่มาตั้งแต่เริ่มสร้างวัดนี้ในสมัยอยุธยาตอนต้นเลยก็นานๆทีครับได้เห็นเจดีย์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะครับทีนี้อาร์ตอ่านมาตอนแรกในเว็บเนี่ยเขาบอกว่าจะมีพระวิหารซึ่งอยู่ด้านหลังของตัวองค์เจดีย์แต่ตอนนี้นะครับอาร์ตเดินมาสู่ด้านหลังองค์เจดีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอย่างไรก็แล้วแต่ไม่มีพระวิหารให้เห็นนะครับจริงๆมันมีลานโล่งๆตรงนี้ทุกคนจะเห็นไหมนี่คือเจดีย์ใช่ไหมนี่คือเจดีย์นี่คือลานโล่งๆตรงนี้ครับอาร์ตว่าตรงนี้แหละที่ทำให้เว็บไซต์บางเว็บไซต์บอกว่าด้านหลังคือพระวิหารแต่เท่าที่อาร์ตดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นบริเวณวิหารนะครับน่าจะเป็นลานที่ทำกิจกรรมกันด้านหลังมากกว่าครับประกอบพิธีกรรมต่างๆครับไม่น่าจะเป็นพระวิหารเพราะว่าอาร์ตไม่ได้เห็นร่องรอยเสาเลยนะครับมีแต่ร่องรอยกำแพงนะครับถ้าใครมีข้อมูลก็บอกหน่อยละกันว่าพื้นที่ด้านหลังของเจดีย์เนี่ยเป็นพระวิหารหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าใช่แหละเพราะว่าเธอมันเล็กมากเห็นป่ะนี่คือกำแพงเจดีย์ใช่ไหมครับนี่คือกำแพงวัดแล้วอะคือมันเล็กมากเกินไปที่จะเป็นวิหารนะครับหรือว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาควบวิหารไปเลยกับพระอุโบสถเพราะว่ายังไงก็เป็นการสร้างพระอุโบสถทับพระวิหารอยู่แล้วหรือเปล่านะครับใครมีข้อมูลก็ช่วยคอมเมนต์บอกอาทีนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับของวัดจักรวรรดิหรือว่าวัดเจ้ามอนครับก็เป็นวัดที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับอาจว่าถ้าใครปักหมุดมาดูวัดกุดีดาวแล้วนะครับสามารถเดินเข้ามาดูที่วัดจักรวรรดิได้นะครับอยู่ติดกันแล้วก็ไม่เสียค่าเข้าด้วยนะครับวัดจักรวรรดินะครับก็เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับผังวัดไม่ได้ใหญ่มากเลยณตอนนี้ที่อาร์ตพาทุกคนไปเดินชมตั้งแต่หน้าวัดยันท้ายวัดแล้วเนี่ยก็จะมีพระอุโบสถที่ตอนนี้เหลือแค่ฐานนะครับแล้วก็หลักๆแล้วนะครับที่เขามาไหว้กันก็คือเจดีย์ประธานองค์นี้ครับซึ่งมีเจดีย์รายอัดแน่นอยู่เยอะมากๆเลยครับแล้วก็เจดีย์รายนะครับที่เราคุยกันไปก็คือจะเป็นเจดีย์รายบางองค์เนี่ยนะครับมีอายุจนถึงอยุธยาตอนต้นเลยทีเดียวครับทั้งหมดนี้ไอก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับกับวัดจักรวรรดิหรือว่าวัดเจ้ามอนฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่ปราสาทนครหลวงนะครับปราสาทนครหลวงในปัจจุบันจะอยู่ในพื้นที่ของวัดนครหลวงนะครับแต่ว่าสมัยเริ่มสร้างเนี่ยปราสาทนครหลวงเป็นพระตำหนักของพระเจ้าปราสาททองครับเพราะว่าตัวปราสาทนครหลวงเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางนะครับระหว่างตัวอยุธยาแล้วก็การไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่ลพบุรีแล้วก็สระบุรีนั่นเองครับท่านเดินทางยังไงครับด้านหน้าของปราสาทนครหลวงนะครับจะมีแม่น้ำป่าสักครับแปลว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยน่าจะเดินทางทางน้ำทางชลมารนั่นเองครับก็เลยมาประทับแรมที่นี่นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยน่าจะเดินทางไกลเนาะปัจจุบันอาจขับรถมาเนี่ยยังใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับจากอยุธยาสมัยก่อนถ้าเดินทางทางเรือเนี่ยใช้เวลานานมากๆครับดังนั้นพอตรงนี้เป็นพระตำหนักหรือว่าเป็นการจำลองพระราชวังครับก็ต้องมีไอเดียว่าจะสร้างจากไหนดีครับอาจไปอ่านเจอมาครับว่า
ตัวพระเจ้าปราสาททองเนี่ยได้ไอเดียการสร้างพระตำหนักนี้นะครับซึ่งใหญ่มากๆนะครับมาจากปราสาทแบบขอมครับไม่มีหลักฐานบอกว่าจำลองมาจากปราสาทไหนแต่หลายๆเว็บหลายๆหนังสือครับก็ระบุว่าน่าจะมาจากปราสาทบาปวนหรือว่าอ่านว่าปราสาทป่าปวนแล้วแต่ลักษณะการอ่านของแต่ละคนเนาะดังนั้นครับด้านบนที่เราเห็นตอนนี้เป็นมณฑปแบบไทยใช่ไหมอันนี้คือการบูรณะขึ้นใหม่ครับเขาเชื่อกันว่าสมัยก่อนมณฑปด้านบนเนี่ยเป็นมณฑปแบบขอมเลยนะครับก็เป็นปราสาทหินนะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นพระปรางหินแบบขอมในสมัยก่อนนั่นเองครับปราสาทนครหลวงมีหลายชั้นนะครับสังเกตเนี่ยมี3ชั้นล่างสุดชั้นนี้ที่อาร์ตยืนอยู่นะครับก็จะมีระเบียงคดครับแล้วก็มีพื้นที่ว่างเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่พักของข้าราชบริพารเป็นที่เก็บเสบียงแล้วก็เป็นโรงครัวด้วยเพราะว่าสมัยก่อนถ้าพระมหากษัตริย์เสด็จเนี่ยน่าจะมีคนติดตามค่อนข้างเยอะครับผู้ติดตามก็อยู่ในบริเวณนี้ครับชั้นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งทุกคนจะเห็นมีขอบตึกตรงนี้ครับเป็นพื้นที่โล่งๆด้านบนเห็นปะสมัยก่อนนะครับน่าจะเป็นที่พักของพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นห้องไหว้พระของพระมหากษัตริย์ด้วยครับส่วนมณฑปด้านบนสุดเลยเนี่ยนะครับน่าจะเป็นมณฑปแบบขอมที่เอาไว้ให้ฟังครับก็ประดิษฐานพระนั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าพระอะไรครับเพราะว่าในสมัยต่อมาเนี่ยปราสาทนครหลวงก็เหมือนยังสร้างไม่เสร็จดี 100% นะครับก็ไม่ได้รับการดูแลหลายร้อยปีก็พังทลายไปครับจนในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นครับตามตำนานนะมีชีปลาขาวครับมีเหมือนพ่อปู่ฤาษีชีปลาขาวเนี่ยครับชื่อชีปลาขาวปิ่นนะครับเป็นคนบูรณะตัวยอดมณฑปครับก็เลยมีลักษณะแบบไทยเห็นปะแล้วก็มีการบรรจุครับตัวพระบาท400นะครับด้านบนนะครับพระบาท400เนี่ยไม่ได้เป็น400บาทแยกกันนะครับเป็นบาทเดียวแล้วก็มีบาท4บาทซ้อนอยู่ในพระบาทครับเขาเชื่อกันว่าการไหว้พระบาท4พระบาทเนี่ยเหมือนเป็นการไหว้พระพุทธเจ้า4พระองค์เพราะว่าตามความเชื่อแบบพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้ามีมาแล้ว4พระองค์ใช่ไหมองค์ล่าสุดที่เราไหว้กันคือพระเจ้าสิทธัตถะเนี่ยชื่อโคตมะใช่ไหมครับพระพุทธเจ้าโคตมะก่อนหน้านั้นมีอีก3พระองค์ครับก็เลยบรรจุพระบาทของพระพุทธเจ้า4พระองค์ไว้ในนี้เลยก็เชื่อกันว่าถ้าขึ้นไปไหว้พระบาทแค่พระบาทเดียวนะครับที่ซ้อนกันเนี่ยก็จะเหมือนการไหว้พระพุทธเจ้า4พระองค์ที่เคยมีมาบนโลกนี้เลยครับนอกจากนั้นแล้วนะครับด้านหน้าของพระมณฑปด้านบนสุดที่เราจะเดินขึ้นไปกันเนี่ยนะครับก็จะมีพระพิฆเนศครับแบบตันตระที่ประดิษฐานอยู่บนบัลลังก์หัวกะโหลกด้วยซึ่งแปลกตามากๆดังนั้นครับอาจจะพาขึ้นไปทีละชั้นแล้วกันเนาะไปดูว่าแต่ละชั้นของปราสาทนครหลวงเนี่ยเหลืออะไรให้เราดูบ้างฮะเช่นเคยครับการมาเที่ยววัดที่อยุธยานะครับอาจจะใส่หมวกแล้วก็ปลอกแขนเสมอเพราะว่าร้อนมากจริงๆนะครับสมัยเด็กๆที่อาร์ตมาเนี่ยไม่ได้ร้อนขนาดนี้นะแต่อาร์ตว่าโลกร้อนจริงๆแหละนะครับสมัยนี้ก็คือร้อนมากๆครับชั้นแรกนะครับที่อาร์ตเดินอยู่นะครับเป็นชั้นตื้นที่สุดก็คือขึ้นมาชั้นเดียวนะครับชั้นนี้จะเป็นชั้นที่พวกช่างกล้องช่างถ่ายรูปชอบมาถ่ายที่สุดเพราะว่าเห็นตัวมณฑปชัดเจนมากๆครับแล้วก็จะมีซุ้มประตูนะครับอยู่ซึ่งซุ้มประตูนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่นะครับมีการบูรณะแล้วนะครับแต่ว่ายังคงศิลปะแบบโบราณไว้ด้านหลังของอาร์ตนี่เองครับก็เลยทำให้เป็นจุดที่ช่างถ่ายภาพเนี่ยชอบมาถ่ายกันเท่าที่อาร์ตเดินดูเนี่ยตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับก็จะเห็นโบราณสถานนะครับที่มีการบูรณะขึ้นใหม่นะครับยังไงเดี๋ยวอาร์ตหาบันไดเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งไปดูชั้นต่อไปกันดีกว่าครับว่ามีอะไรให้เราดูบ้างฮะ ท
ท่าที่อาร์ตเดินรอบๆเนี่ยนะครับอาร์ตรู้สึกว่าเขาบูรณะชั้นล่างเยอะที่สุดแหละนะครับก็จะเห็นว่าตัวกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวแล้วก็เขาก็บูรณะตัวบันไดขึ้นไปชั้นอื่นๆด้วยนะครับทีนี้พอเราเดินขึ้นมาเป็นชั้นกลางแล้วกันนะครับทำไมเรียกชั้นกลางเพราะว่าเดี๋ยวชั้นสูงสุดจะเป็นมณฑปใช่ไหมชั้นกลางเนี่ยหรือว่าบางคนหนังสือบางเล่มเรียกชั้น2เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์หรือว่าจะมีห้องประกอบพิธีกรรมเช่นห้องส่งน้ำพระอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ด้านหลังของตัวมณฑปนะครับซึ่งเดี๋ยวอาร์ตพาเดินไปดูแล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยยังเหลือเป็นห้องนะแต่ว่าไม่มีกำแพงแล้วเหมือนเหลือเป็นแนวอิฐอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ตัวกำแพงของชั้นนี้เนี่ยถ้าเรามองจากด้านนอกอะครับก็จะเห็นลูกมหาดในการระบายอากาศใช่ป่ะแต่ว่าเขาบูรณะใหม่ไม่เห็นลูกมหาดแล้วนะครับแต่ว่าเห็นจากด้านนอกก็เลยน่าจะเดาว่าสมัยก่อนน่าจะมีลูกมหาดในการระบายอากาศเป็นช่องลมนั่นเองฮะโอเคเรามาถึงด้านหลังแล้วที่อาร์ตบอกว่าเป็นห้องเดี๋ยวรอพี่เขาถ่ายรูปเสร็จก่อนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่าตอนนี้ห้องที่เขาเชื่อว่าทำพิธีกรรมของพระมหากษัตริย์หรืออาจจะเป็นที่ประทับเนี่ยเหลืออะไรบ้างเดี๋ยวรอพี่เขาถ่ายรูปแป๊บหนึ่งโอเคเดินเข้ามาได้แหละนะครับพี่เขาถ่ายรูปแล้วเดินออกไปแล้วเกรงใจจังเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับขี้เกียจเบลอหน้าด้วยแหละเวลาถ่ายติดใครหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอเคอยู่จุดที่เป็นห้องหลายๆห้องเรียงติดกันทุกคนจะเห็นว่านี่คือมณฑปใช่ไหมครับชั้นบนสุดเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะเห็นตรงนี้ปะจะเป็นซากอะครับแต่ว่าจะเห็นเป็นห้องตรงนี้แหละอาจจะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นห้องทำพิธีกรรมเมื่อกี้อาร์ตบอกว่าลูกมหาดเป็นช่องระบายอากาศใช่ปะอีกด้านหนึ่งมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าอาร์ตให้ดูจะเห็นไหมวะนี่อีช่องแบบเนี้ยเนี่ยช่องระบายอากาศแบบนี้ครับเข้าใจไปเองว่าเรียกว่าลูกมหาดเพราะว่าเคยไปอ่านเจอมานะครับก็เป็นศิลปะแบบอยุธยานะครับโอเคพอเราเดินขึ้นมาชั้นที่2หรือว่าชั้นตรงกลางเนี่ยก็จะเห็นชั้นล่างที่เราเดินผ่านกันมาเมื่อสักครู่อย่างชัดเจนครับเห็นไหมว่ามีการบูรณะเดินได้สะดวกสบายมากๆครับแล้วก็ชั้นนี้นะครับไม่เหลืออะไรเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นจุดถ่ายรูปที่น่ารักมากส่วนใหญ่นี่เขาไม่ได้อยู่ตรงกลางตรงนี้แล้วเขาก็ถ่ายขึ้นไปเห็นปะก็จะเห็นตัวมณฑปของปราสาทนครหลวงอยู่ตรงกลางพอดีครับแต่ว่าอาร์ตอยากให้ทุกคนเห็นฐานห้องด้านล่างอย่างชัดเจนอย่างนั้นเดี๋ยวอาร์ตแผนกล้องให้ดูดีกว่าครับเผื่อใครมาจะได้ลองสังเกตว่านี่จะใช่ที่ประทับของพระมหากษัตริย์หรือเปล่านะฮะนี่ครับทุกคนเห็นป่ะจะเห็นการแบ่งห้องชัดเจนเลยครับนี่เหมือนเป็นทางเข้าแล้วก็เดินเข้าไปจะมีห้องด้านซ้ายและห้องด้านขวานะครับเหมือนกันเลยครับอีกฝั่งหนึ่งของมณฑปนะครับอันนี้อยู่ชั้น2นะยังไม่ได้เดินขึ้นไปนะก็จะเห็นว่ามีลักษณะการแบ่งห้องอีกเหมือนกันครับยังมีกำแพงเห็นป่ะแล้วก็ฐานเสานะครับแล้วก็น่าจะเดินเข้าทางนี้นะครับเนาะแล้วก็ห้อง1ห้อง2นะครับอันนี้แหละนะครับเขาถึงสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากมันอยู่ชั้นบนเขาก็เลยคาดเดากันว่าเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์นั่นเองครับชั้นนี้ไฮไลท์น่าจะมีเท่านี้ครับเราเดินขึ้นไปชั้นบนสุดกันดีกว่าครับเมื่อกี้เล่าไปแล้วใช่ปะว่าชั้นบนสุดเนี่ยเขาไปไหว้กันอยู่2อย่างแรกคือรอยพระพุทธบาท400อีกอย่างนึงก็คือขึ้นไปไหว้พระพิฆเนศครับด้านบนนะครับตอนนี้เป็นก่ออิฐถือปูนแบบสมัยใหม่เลยนะครับเมื่อกี้ที่อาร์ตเล่าเรื่องปลาขาวปิ่นนะครับเป็นตำนานนะครับเป็นเรื่องเล่าแหละไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนครับแต่ว่าหลักฐานชัดเจนจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นจากการบูรณะปราสาทนครหลวงในสมัยรัชกาลที่4แล้วก็รัชกาลที่5ครับโดยเฉพาะสมัยรัชกาลที่5ครับมีการบูรณะมณฑปด้านบนนี้ขึ้นมาใหม่ครับทำให้มีสภาพปัจจุบันเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปก่อนที่เราจะไปไหว้ในมณฑปเนี่ยเดี๋ยวอาร์ตขอเดินดูรอบๆมณฑปก่อนว่ายังมีซากมณฑปแบบขอมเหลืออยู่ไหมแล้วกันนะครับไปเราเดินขึ้นไปกันฮะเมื่อเราเดินทางมาถึงชั้นบนสุดนะครับเหลืองๆด้านหลังที่เป็นอาคารเนี่ยคือมณฑปชั้นบนสุดที่อาร์ตบอกว่ามีการบูรณะในสมัยรัชกาลที่5ใช่ไหมครับก่อนที่จะเดินเข้าไปเพราะว่าคนเยอะมากๆเนี่ยอาร์ตอยากเดินดูรอบๆครับว่าจะมีร่องรอยการบูรณะไหมยังเหลือเศษของพระปรางองค์เดิมที่เป็นปรางของไม้นะครับปรากฏว่าไงจ๊ะ
ไม่มีเลยจ้ะเป็นการบูรณะแบบเนียนกริบนะครับแต่คนทั่วไปเข้าไปมณฑปเลยจริงๆแล้วชั้นบนสุดสามารถเดินได้รอบนะครับมีระเบียงคดที่เป็นห้องพระอยู่รอบเลยนะครับเดี๋ยวลองถ่ายคร่าวๆให้ดูถ้าใครมานะครับก่อนที่จะเข้าไปในมณฑปไปไหว้รอยพระพุทธบาทหรืออีเวนต์พระพิฆเนศเนี่ยเดินรอบๆก่อนสักรอบหนึ่งจะเห็นพระพุทธรูปเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวอาร์ตเวียนให้ดูแล้วกันฮะนอกเหนือจากตัวระเบียงคดที่อาร์ตพาเดินดูเมื่อสักครู่นี้แล้วครับก็จะมีทุกมุมเลยนะครับ4มุมของตัวมณฑปด้านบนนี้ก็จะมีห้องพระครับตามมุมต่างๆนะครับซึ่งพระเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เพราะว่าเพิ่งได้รับการบูรณะใช่ไหมครับเดี๋ยวอาร์ตพาแอบไปถ่ายด้านในนะครับแต่ว่าที่อาร์ตชอบมีอย่างหนึ่งก็คือว่านี่ช่องระบายน้ำนะครับทำไมชอบเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเรามาดูวัดเก่าๆที่ได้รับการบูรณะเนี่ยเราจะเห็นวิธีการจัดการอะไรบางอย่างนะครับของวัดในสมัยนั้นอันนี้คือช่องระบายน้ำอันนี้ช่องเล็กอยู่ด้านบนนะครับถ้าเป็นชั้นล่างเนี่ยจะมีช่องระบายน้ำที่ใหญ่มากๆจะเห็นไหมวะอยู่ตรงนั้นเห็นปะมีช่องอยู่ตรงนั้นนะครับเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องมีโฆษกเขาประกาศว่าทำยังไงบ้างในการไหว้พระพิฆเนศหรือว่าเข้าไปไหว้พระพุทธบาทนะครับเดี๋ยวอาร์ตถ่ายรอบๆตัวห้องพระให้ดูแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศแล้วก็เข้ามณฑปกันเลยดีกว่าฮะพอเราถึงชั้นบนใช่ไหมครับแอบมาถ่ายจากมุมสูงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีชั้นที่เราไปถ่ายกันเป็นห้องๆก็จะเห็นชัดเจนแล้วว่าเห็นปะชั้นตรงกลางเนี่ยจะมีห้อง2ห้องใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะเห็นด้านล่างด้วยแต่ว่าในกล้องอาจจะไม่เห็นมีเดินลงไปด้านล่างฮึบเป็นชั้นล่างที่เราเปิดคลิปคุยกันตอนแรกนั่นเองฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการที่อาร์ตพาขึ้นไปไหว้พระพิฆเนศแล้วก็ตัวรอยพระพุทธบาท4 รอยครับตอนที่อาร์ตขึ้นไปอาร์ตไม่กล้าพูดอะไรเลยครับเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ครับคนเยอะมากๆครับก็เลยรู้สึกว่าอย่างนั้นเราถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันดีกว่าเนาะแล้วค่อยมาพูดกันนอกรอบครับรอยพระพุทธบาทในมณฑปอาร์ตเล่าไปแล้วนะครับว่าถ้าเอาเป็นหลักฐานที่น่าจะเชื่อถือได้เนี่ยน่าจะมีการนำมาประดิษฐานในสมัยรัชกาลที่5ครับรวมถึงการสร้างมณฑปครอบด้วยนะครับเกริ่นไปแล้วก่อนหน้าที่จะเข้าไปก็คือเรื่องของปลาขาวปิ่นเนี่ยก็เป็นตำนานเนาะแล้วแต่ความเชื่อละกันบางคนเชื่อว่าตาปลาขาวปิ่นหรือว่าบางคนเชื่อว่าเป็นสมัยรัชกาลที่5ก็ได้เหมือนกันครับทีนี้ไฮไลท์ของวัดนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือพระพิฆเนศตันตระด้านหน้าครับถ้าใครย้อนกลับไปดูในคลิปของอาร์นะครับพระพิฆเนศที่เป็นตันตระด้านหน้าเนี่ยนะครับก็คือเขาเชื่อว่านะครับเป็นคติแบบเทวปานนะครับก็คือพระพิฆเนศเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นปฐมพรหมใช่ป่ะถ้าคนฮินดูนะฮะก็คือต้องไหว้ก่อนไหว้อย่างอื่นถึงจะประสบความสำเร็จนะครับแต่แบบพุทธตันตระพุทธฮินดูเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าพระพิฆเนศเนี่ยจะขจัดอุปสรรคทั้งปวงครับทำให้เราไม่มีอุปสรรคเลยในการเข้าไปไหว้รอยพระพุทธบาทนั่นเองครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขามาขอเรื่องสุขภาพแล้วก็การงานกันครับทีนี้ถ้าใครไปเซิร์ช Google เพื่อจะดูพุทธลักษณะขององค์พระพิฆเนศนะครับ
ก็จะเห็นว่าตัวพระพิฆเนศเนี่ยเป็นลักษณะแบบชวานะครับบางคนนะครับบอกว่าสร้างมา300ปีนะครับก็คือถ้า300ปีจริงๆอ่ะก็คืออยุธยาตอนปลายใช่ปะแต่อ่านจากหลายเว็บแล้วไม่น่าใช่ครับศิลปะเนี่ยเป็นศิลปะแบบชวาครับน่าจะเกิดขึ้นแบบต้นรัตนโกสินทร์แบบเนี้ยนะครับเป็นลักษณะแบบชวาใช่ปะมีฐานบัลลังก์เป็นกะโหลกนะครับแล้วก็มีงูอยู่ตรงบ่าตรงนี้นะครับที่สำคัญที่แปลกก็คือมีมงกุฎค่อนข้างสูงครับซึ่งเป็นศิลปะแบบชวาบวกลพบุรีแปลกไหมนะครับดังนั้นครับก็เลยกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้ที่ใครๆก็ต้องมาไหว้กันนะครับยังไงถ้าใครมาปราสาทนครหลวงนะครับอย่าลืมขึ้นมาบนมณฑปนอกเหนือจากมาดูสิ่งปลูกสร้างแล้วเนี่ยอยากให้ไหว้พระพิฆเนศแล้วก็เข้าไปไหว้รอยพระพุทธบาทด้วยครับโดยเฉพาะพระพิฆเนศนะครับเขาเชื่อกันว่าขลังมากๆครับแต่ว่าห้ามบนเป็นอันขาดนะครับพระพิฆเนศองค์นี้ฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพาเดินดูปราสาทนครหลวงตั้งแต่ชั้นแรกถึงชั้นบนสุดนะครับถ้าใครมานะครับอย่างที่อันเล่าให้ฟังว่าปราสาทนครหลวงปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่ในเขตของวัดนครหลวงนะครับได้ยินเสียงไหมล่ะ ก็จะมีพื้นที่ต่างๆครับมีที่ให้ถวายสังฆทานมีท่าเช่าวัตถุมงคลต่างๆนะครับแล้วก็จะมีโบสถ์อยู่ด้านนู้นนะครับใครที่อยากไหว้พระก็สามารถมาไหว้พระได้นะครับนอกเหนือจากการมาเที่ยวปราสาทมันอาร์ตทีนี้ถ้าใครอินกับปราสาทแล้วก็อินเรื่องสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับอาร์ตพูดไปตอนต้นคลิปแล้วใช่ปะว่าปราสาทนครหลวงเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำป่าสักครับติดกับแม่น้ำป่าสักเลยเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะเดินเข้ามาที่ปราสาทนครหลวงเนี่ยจะมีศาลาพักเล็กๆศาลาหนึ่งครับเรียกว่าศาลาจันลอยศาลาจันลอยเนี่ยเขาเชื่อว่าสมัยก่อนตอนพระมหากษัตริย์ขึ้นมาก็จะมีทีมงานมาด้วยเป็นองครักขาหรืออะไรแบบเนี้ยฮะก็จะมาพักที่ศาลาจันลอยก่อนที่จะเดินเข้ามาที่ตัวปราสาทนครหลวงครับอีกในยะหนึ่งอีกตำราหนึ่งบอกว่าไม่ใช่อาคารพักหรอกแต่ว่าชื่อศาลาจันลอยเพราะว่าเป็นที่ชมพระจันทร์ของพระมหากษัตริย์แล้วก็พระสนมฮะก็แล้วแต่คนจะไปอ่านตำราไหนเนาะด้านในศาลาจันลอยนะครับก็จะมีศิลาจันลอยครับเป็นศิลากลมๆเป็นหินกลมๆกว้าง2 เมตรหนา6 นิ้วนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอิฐที่ลอยน้ำมาตำนานบอกว่าลอยน้ำมาแล้วก็บางคนก็จะบอกว่าจริงๆเป็นอิฐที่เหลือจากการสร้างวัดนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นอิฐที่จะเอามาสลักใบเสมาหินนะครับแต่ว่ายังไม่ได้สลักก็เหลือเป็นศิลาไว้นั่นเองครับไม่มั่นใจว่าวันนี้อาจจะเดินเข้าไปได้ไหมเพราะว่าคนเยอะมากยังไงถ้าเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวอาถ่ายภายนอกของศาลาจันลอยให้ดูแล้วกันเนาะ โชคดีเนาะวันนี้ศาลาจันลอยเปิดให้เข้าไปไหว้ด้วยนะครับเมื่อกี้ก็พาเข้าไปให้ชมกันแล้วก็มีเท่านั้นแหละนะครับเล็กๆนะครับอันวันนี้ก็คือปราสาทนครหลวงแบบสมบูรณ์มากๆเท่าที่อาร์ตจะหาข้อมูลแล้วก็พามาชมได้แล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดศาลาปูนครับวัดศาลาปูนเนี่ยเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันแต่อาร์ตไม่มั่นใจว่าจะเคยมากันไหมนะครับที่อาร์ตรู้จักวัดนี้เพราะว่าภายในตัวเมืองของอยุธยาครับชอบมีป้ายโฆษณาเขียนว่าสักการะหลวงพ่อแขนลายใช่ไหมก็คือที่วัดศาลาปูนนี่เองครับวัดศาลาปูนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นวัดที่เก่าที่สุดในอยุธยานะครับเนื่องจากว่าตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางและอาจไม่มั่นใจครับน่าจะเป็นพระเจ้าทรงธรรมหรือพระเจ้าปราสาททองเทือกนี้นะครับ
วัดนี้นะครับมีความสำคัญตรงที่น่าจะเป็นวัดที่มีเทคโนโลยีในการก่ออิฐถือปูนเต็มรูปแบบเป็นวัดแรกๆในกรุงศรีอยุธยาครับแต่ว่าคำว่าศาลาปูนเนี่ยมีตำนานมากมายครับว่าทำไมถึงมีชื่อนี้อาจจะเป็นชุมชนที่อยู่ของช่างที่ทำปูนก็ได้นะครับบางตำราที่อ่านมาเขาบอกว่าน่าจะที่ริมน้ำครับวัดนี้ติดน้ำนะที่ริมแม่น้ำครับอาจจะมีศาลาปูนที่เป็นเรือนรับรองเป็นที่พักรับรองของขุนนางครับก็เลยเรียกว่าศาลาปูนหรือท้ายที่สุดอาจจะมีคนบอกว่าก็วัดนี้มีเทคโนโลยีในการก่ออิฐถือปูนเต็มรูปแบบไงล่ะก็เลยตั้งชื่อวัดว่าวัดศาลาปูนนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นตำราไหนสุดท้ายแล้ววัดนี้ก่ออิฐถือปูนและชื่อว่าวัดศาลาปูนนั่นเองครับพอเรารู้เรื่องวัดศาลาปูนกันไปเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับวัดศาลาปูนนี่เป็นวัดขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่อาร์ตจะพาทุกคนมาจะเป็นเฉพาะเขตพุทธาวาสที่เป็นเขตโบราณสถานนะครับก็คือด้านหลังอาร์ตเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาร์ตจะไล่ผังวัดให้ดูก่อนนะอาร์ตขอมายืนตรงกลางๆก่อนละกันนะครับจะได้เห็นผังวัดอย่างชัดเจนนะครับพอเราเดินเข้ามาจากประตูทางเข้าเมื่อสักครู่นี้ที่อาร์ตพาเข้ามานะครับก็จะเห็นตัวเจดีย์ไม่ใช่ครับขอโทษครับเป็นเห็นพระปรางแบบนี้นะพระปรางแบบนี้เป็นพระปรางย่อมุม12นะครับจะอยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถทั้ง2ด้านเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพระอุโบสถรู้ได้อย่างไรว่าเป็นพระอุโบสถเพราะว่าเรายังเห็นใบเสมาอยู่รอบเลยครับภายในพระอุโบสถจะมีประดิษฐานหลวงพ่อแขนลายที่เขามาไหว้กันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางวัดจัดงานครับหลวงพ่อแขนลายได้มีการนำไปประดิษฐานด้านนอกนะครับเพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้กันง่ายขึ้นนะครับด้านหลังนะครับของผังวัดก็จะมีพระเจดีย์ประธานองค์นี้ครับและข้างๆพระเจดีย์ประธานจะมีสิ่งที่ควรไปอยู่2ที่กันก็คือที่แรกนะครับก็คือจะเป็นพระโบราณครับเป็นหลวงพ่อเลไลปางเลไลนะครับแล้วก็ข้างๆนะครับก็จะมีรอยพระพุทธบาทด้วยครับพอเรารู้ผังวัดกันแล้วอาจว่าเรามาเดินดูกันทีละจุดดีกว่านะฮะนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าตัวพระปรางแล้วนะครับพระปรางเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าสร้างตั้งแต่สมัยตอนสร้างวัดนั่นแหละนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อแบบจักรวาลนิยมยังไงก็ต้องมีพระปรางมุมนะครับพระปรางรายนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีรอยปูนนี้แน่นอนครับก็คือการบูรณะนั่นเองนะครับเท่าที่อาร์ตเห็นเนี่ยตอนนี้ก็จะมีอยู่4องค์ด้านหน้าทางเจดีย์แล้วก็พระปรางนะครับจะมีพระปรางตรงนี้แล้วก็เจดีย์นะครับทั้ง2ฝั่งเลยของพระอุโบสถนะครับทีนี้ตอนที่เราเสียกรุงครั้งที่2ในปี2310นะครับวัดนี้พังหมดเลยนะครับแล้วก็ได้รับการบูรณะใหม่ในสมัยรัชกาลที่2รัชกาลที่3นะครับแล้วก็รัชกาลที่5เนี่ยมีการวาดภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถใหม่นะครับพอเราเห็นเจดีย์รายพระปรางมุมแล้วใช่ไหมครับอยากให้มาโฟกัสกันที่พระอุโบสถหลังนี้ครับพระอุโบสถหลังนี้เนี่ยมีการบูรณะขึ้นใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่าตามบันทึกครับบอกว่าตัวหน้าบานที่เป็นรูปเทพพนมแล้วก็ตัวพันไม้ครับเป็นเถาวัลย์ลักษณะแบบนี้ครับสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางแล้วนะครับดังนั้นถ้าใครอยากจะมาเห็นศิลปะของอยุธยาตอนกลางที่ได้รับการบูรณะมาค่อนข้างสมบูรณ์อาจว่าวัดศาลาปูนก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจครับเดี๋ยวอาร์ตพาเข้าไปชมในพระอุโบสถกันดีกว่าฮะ
และตอนนี้นะครับอาร์ตเดินอยู่ในพระอุโบสถแล้วนะครับอย่างที่อาร์ตแจ้งไปครับว่าวัดนี้เนี่ยมีสภาพสมบูรณ์มากๆเพราะว่าได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยต้นของรัตนโกสินทร์นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยอาร์ตเชื่อว่าลักษณะภายในบางอย่างครับที่เขาไม่ทราบว่าสมัยก่อนเป็นอย่างไรเนี่ยก็น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นแหละนะครับแต่ว่าโครงสร้างยังเป็นโครงสร้างเดิมนะครับก็คือมีเสา2แถวแถวที่1แถวที่2ภายในพระอุโบสถก็ตามแบบอยุธยาเลยครับและอาจแจ้งไปแล้วว่าตัวจิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดที่เราเห็นนะครับถึงแม้จะดูเลือนลางมากๆแล้วเนี่ยได้รับการบูรณะในสมัยรัชกาลที่5ครับก็คือมีการวาดจิตรกรรมฝาผนังขึ้นใหม่นั่นเองครับเดี๋ยวอาร์ตหาที่นั่งเล่าเรื่องหลวงพ่อแขนลายกันไหมบางคนที่เข้ามาวัดนี้เนี่ยจุดประสงค์หลักๆอาจจะมีแค่การมาไหว้หลวงพ่อแขนลายครับเดี๋ยวอาร์ตหาที่นั่งแป๊บนึงนะ โอเคครับเรามาคุยกันเรื่องหลวงพ่อแขนลายสั้นๆแล้วกันนะครับหลวงพ่อแขนลายนะครับตอนที่กรุงแตกเนี่ยเขาพบพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่กลางแจ้งครับเพราะว่าตัวพระอุโบสถเนี่ยถูกทำลายหมดแล้วใช่ไหมครับถึงแม้ว่าวัดนี้จะสร้างขึ้นช่วงอยุธยาตอนกลางที่อันเล่าให้ฟังแล้วแต่ว่าตัวหลวงพ่อแขนลายเนี่ยนะครับคิดว่ามีพุทธลักษณะครับศิลปะแบบอู่ทองตอนปลายหรือว่าสมัยสุโขทัยเลยทีเดียวแปลว่าตัวหลวงพ่อแขนลายเนี่ยน่าจะมีอายุเก่าแก่กว่าวัดนะครับแล้วก็ทำไมถึงเรียกว่าหลวงพ่อแขนลายเพราะว่าด้านขวาของแขนหลวงพ่อครับก็จะมีรอยคล้ายๆลายสักครับเขาก็เลยเรียกกันว่าหลวงพ่อแขนลายครับตอนที่เขาจะมีการบูรณะวัดนะครับหลังจากที่เรากรุงแตกไปแล้วใช่ไหมครับก็จะมีการพยายามจะนำหลวงพ่อแขนลายเนี่ยออกไปนอกวัดก่อนเพื่อจะมีการปฏิสังขรณ์นะครับแต่ปรากฏว่าทุกครั้งที่นำหลวงพ่อแขนลายออกไปจากวัดนะครับก็จะเกิดเหตุอาเพศต่างๆนะครับทำให้ก็เลยมีตำนานเล่าว่าห้ามย้ายหลวงพ่อแขนลายออกจากวัดไม่งั้นจะมีอันเป็นไปอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็หลวงพ่อแขนลายครับที่เขานิยมมาไหว้กันนะครับเพราะว่าเขาจะมาบนบานกันครับมาขอพรดีกว่ามาขอพรกันเรื่องสุขภาพแล้วก็การงานครับก็จะเห็นว่ามีการมาสักการะหรือว่าบางทีมาแก้บนกันเป็นประจำเลยทีเดียวครับอันนี้ก็คือเป็นประวัติของหลวงพ่อแขนลายสั้นๆแล้วกันครับเผื่อใครมาไหว้หลวงพ่อแขนลายจะได้ทราบว่าเขามาไหว้หลวงพ่อแขนลายกันทำไมโอเคตอนนี้นะครับในพระอุโบสถน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวอาร์ตพาเดินอ้อมไปด้านหลังพระอุโบสถไปดูรอยพระพุทธบาทพระพุทธรูปปางเลไลโบราณแล้วก็ไปดูพระเจดีย์ของวัดนี้กันครับพอเราออกมาจากพระอุโบสถนะครับอาร์ตก็เดินอ้อมมาด้านหลังของพระอุโบสถนะครับตอนนี้นะครับอาร์ตคิดว่าเดี๋ยวเราอาร์ตพาเข้าไปดูรอยพระพุทธบาทดีกว่านะครับบอกผังก่อนดีกว่าพอเราเดินเข้ามาหลังพระอุโบสถเมื่อกี้พระอุโบสถใช่ปะตัวหลังพระอุโบสถเลยครับจะมีพระพุทธรูปปางเลไลอยู่ด้านหลังของพระอุโบสถเดี๋ยวเราเดินไปกันตรงนี้คือเจดีย์นะครับแล้วก็นี่ครับรอยพระพุทธบาทอยู่ในอาคารหลังน้อยอาร์ตว่าเดี๋ยวเราไปทีละจุดเนาะเอาเข้าไปในไหว้รอยพระพุทธบาทกันก่อนดีกว่าฮะไปเป็นยังไงบ้างครับกับรอยพระพุทธบาทอาร์ตว่าสวยดีนะอาร์ตไม่รู้ว่านี่ของเก่าหรือว่าได้รับการบูรณะนะครับเพราะว่าดูใหม่เชียวนะครับและหลังจากนี้ครับอันนี้ก็คือเจดีย์ประธานของวัดครับสวยปะ
เจดีย์ประธานของวัดนะครับก็ได้รับการบูรณะมาสวยงามแล้วแน่นอนครับเวลาเรามาเที่ยวโบราณสถานเนี่ยที่เราจะเห็นเป็นอิฐแดงๆผสมปูนเนี่ยส่วนของปูนนะครับจะเป็นการบูรณะนะครับแต่ว่าของวัดสาราปูนเนี่ยองค์เจดีย์ปูนเต็มองค์ขนาดนี้แปลว่าได้รับการบูรณะมาแล้วเรียบร้อยครับสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับเห็นปะที่เขาผูกจีวรผูกผ้าเหลืองนะครับรอบองค์เจดีย์ก็แปลว่าเจดีย์นี้ขึ้นไปได้นะครับเราจะเดินวนกันไหมอันว่าอย่าเลยดีกว่านะครับเพราะว่าค่อนข้างร้อนเนาะแล้วก็อันว่าจากด้านล่างสวยกว่าแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนให้ทราบไว้เฉยๆครับว่าเจดีย์เนี่ยทั้งสองด้านนะครับจะมีบันไดทางขึ้นเห็นปะแบบนี้ก็ขึ้นไปนิดเดียวครับก็ขึ้นเมื่อกี้เห็นว่าเขามาขอพรหรืออะไรไม่รู้แล้วเขาก็เดินวนกัน3รอบนะครับก็เป็นธรรมเนียมพุทธเนาะที่จะเดินรอบพระเจดีย์ครับพระเจดีย์นี้นะครับก็เป็นทรงลังกานะครับโอเคแล้วก็พอเราไหว้รอยพระพุทธบาทแล้วใช่ไหมครับมาดูพระเจดีย์แล้วสุดท้ายครับด้านหลังของพระอุโบสถตอนแรกครับอันนี้คือพระเจดีย์ใช่ไหมนี่พระเจดีย์ที่เราถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะครับด้านหลังของพระอุโบสถของอาร์ตฝั่งนี้เห็นไหมครับตรงนี้จะมีหลวงพ่อปางเลไลด้วยนะครับซึ่งเขาว่ากันว่าน่าจะเป็นพระพุทธรูปปางเลไลตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยเดี๋ยวอาร์ตพาทุกคนขึ้นไปแล้วกันนะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการที่อาร์ตพามาเดินเที่ยวกันในเขตพุทธาวาสของวัดสาราปูนครับอาร์ตหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับเรามาทวนกันอีกทีว่าเขตพุทธาวาสในวัดสาราปูนเนี่ยเราควรจะมาไหว้อะไรกันบ้างครับอย่างแรกเราเดินเข้ามาใช่ไหมก็จะเจอพระปรางแล้วก็เจดีย์นะครับซึ่งมีลักษณะแบบย่อมุม12นะครับพระอุโบสถครับเข้าไปสามารถไปไหว้หลวงพ่อแขนลายได้ด้านหลังนะครับจะมีรอยพระพุทธบาทพระพุทธรูปเรียนลายแล้วก็ตัวเจดีย์ประธานนั่นเองครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับอาร์ตเล่าไปแล้วใช่ป่ะว่าหลวงพ่อแขนลายตอนนี้เนี่ยเขานำออกไปข้างๆครับเพื่อให้ประชาชนสักการะเดี๋ยวเราไปแอบดูกันว่าอาร์ตจะสามารถถ่ายรูปหลวงพ่อแขนลายมาได้ไหมฮะเมื่อสักครู่นี้อาร์ตพาเข้าไปไหว้หลวงพ่อแขนลายกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับอาร์ตว่าองค์เล็กกว่าที่คิดเนาะอาร์ตอ่านเจอมาว่าหน้าตัก29นิ้วแต่ว่าเท่าที่เข้าไปดูเนี่ยไม่น่าถึงเนาะแต่ว่าเมื่อกี้อาร์ตเข้าไปถ่ายครับอาจจะได้มุมตรงไม่ได้นะครับเพราะว่าคนเยอะมากๆไม่อยากถ่ายติดคนอื่นครับแต่ว่าที่มาเปิดกล้องใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีเรื่องที่จะสารภาพบาปครับตอนที่อาร์ตอ่านหนังสือมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวหลวงพ่อแขนลายครับปัจจุบันยังอยู่ที่อุโบสถแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับอันนี้คือพระอุโบสถที่เราไปไหว้กันใช่ปะที่เราเข้าไปตอนแรกครับทุกคนเห็นนี่ไหมอาคารหลังนี้นะครับเป็นอาคารเห็นปะเนี่ยครับคือศาลาที่อาร์ตพาเข้าไปไหว้หลวงพ่อแขนลายในปัจจุบันแปลว่าในปัจจุบันเนี่ยครับหลวงพ่อแขนลายไม่ได้อยู่ในพระอุโบสถแล้วนะฮะแต่ว่าถูกอัญเชิญไปสร้างศาลาใหม่ให้ท่านอยู่เป็นการเฉพาะเลยคนก็จะกราบไหว้ในตัวศาลาของหลวงพ่อแขนลายมากกว่าอยู่ในพระอุโบสถนั่นเองครับอย่างนั้นขอแก้ข้อมูลนิดนึงฮะตอนค้นพบอาจจะค้นพบหลวงพ่อแขนลายในพระอุโบสถก็ได้แต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยหลวงพ่อแขนลายอยู่ในศาลาด้านข้างของพระอุโบสถในเขตพุทธาวาสนะครับยังไงอย่าสับสนกันละกันเนาะ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตเดินอยู่ริมแม่น้ำนะครับเมื่อกี้อาร์ตแอบซูมอินให้ดูแล้วใช่ป่ะว่าตอนนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นมากๆครับมีการนำกระสอบทรายนะครับมาวางไว้กลัวน้ำจะเข้าวัดเนาะแต่ที่อาร์ตมาจบวัดศาลาปูนที่ริมแม่น้ำเพราะว่าอยากจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ครับก็น่าจะมีศาลาแบบนี้ครับปัจจุบันเป็นศาลาไม้ใช่ป่ะแต่สมัยก่อนศาลาไม้ที่เขาใช้คอยท่าเหล่านี้ครับอาจจะเป็นศาลาปูนก็ได้ซึ่งเป็นที่มาของว่าศาลาปูนอันนี้เป็นสมมติฐานของอาร์ตเองใครมีข้อมูลที่ถูกต้องก็บอกกันได้นะครับเอาล่ะตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดกระชายครับวัดกระชายเนี่ยนะครับเป็นวัดที่มีขนาดไม่ใหญ่มากครับอาร์ตไปอ่านประวัติมานะครับเขาบอกว่าวัดกระชายนะครับสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นครับตอนแรกเนี่ยน่าจะไม่ได้มีเจดีย์ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับเจดีย์ที่เห็นเนี่ยขนาดใหญ่มากนะครับวัดกระชายเนี่ยตั้งอยู่แต่กลางท้องนาเนาะนะครับทำให้ตอนที่เราขับรถมาที่วัดกระชายเนี่ยเราเห็นเจดีย์องค์นี้ได้แต่ไกลนะครับเขาสร้างวัดกระชายไว้บนโคกเนินนะครับนอกเมืองพอหน้าแล้งถึงจะเข้ามาไหว้ตัววัดกระชายได้สะดวกในสมัยอยุธยาตอนต้นนะเนาะไม่ได้ระบุว่าสร้างพศอะไรครับอันหาข้อมูลไม่เจอแต่เขาคิดว่าน่าจะได้รับการบูรณะอีกครั้งในช่วงอยุธยาตอนกลางครับเพราะว่าเจดีย์เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นอาจจะเป็นการสร้างเจดีย์ที่ใหญ่กว่าเดิมครอบลงไปแล้วก็ด้านหลังของอาร์นะคะจะมีพระอุโบสถที่ยกฐานสูงขึ้นมาเขาบอกว่าตอนแรกครับน่าจะเป็นแค่วิหารก่อนนะครับก่อนที่ภายหลังในการบูรณะสมัยอยุธยาตอนกลางเนี่ยถึงจะสร้างพระอุโบสถครับทับลงบนพระวิหารเดิมคล้ายๆกับวัดจักรวรรดิหรือว่าวัดเจ้ามอนที่ในคลิปนี้หรือว่าในคลิปก่อนๆนะครับอาจน่าจะพาไปแล้วเหมือนกันนะครับโอเคทีนี้ทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นพระอุโบสถเพราะว่าเขาบอกว่าเคยมีการพบใบเสมานั่นเองนะครับวัดกระชายเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงมากๆในยุคสมัยใหม่ครับเพราะว่า ขอโทษครับมีชื่อเสียงมากๆครับในยุคสมัยใหม่เพราะว่าข่าวครับก็จะออกว่าที่วัดกระชายเนี่ยมีผู้ที่มาจบชีวิตตัวเองครับอย่างน้อยๆเนี่ย12 ท่านแล้วนะครับที่วัดแห่งนี้เพราะว่าสมัยก่อนที่จะดังเนี่ยวัดนี้ก็อยู่กลางทุ่งกลางป่าใช่ไหมครับมันก็สงบมากๆนะครับอาจรู้สึกว่าเขาก็คงจะหาที่ห่างไกลผู้คนอันนี้ก็คือเป็นประวัติคร่าวๆที่อาร์ตหามาได้ครับปัจจุบันยังเหลืออะไรให้เราดูอยู่บ้างเราไปดูผังวัดที่ยังมีอยู่ตอนนี้กันฮะพูดจริงๆนะเวลาใครอยากจะมาเที่ยววัดนี้ครับอาร์ตอยากให้ทุกคนมาวัดนะแต่ว่าถ้าใครมาวัดเนี่ยครับก็สงบเสงี่ยมนิดนึงก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าอาจจะมีการจบชีวิตคนโดยการผูกคอตัวเองครับอยู่ถึง12 ศพด้วยกันนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นไหนบ้างรอบวัดที่เป็นที่เกิดเหตุนะครับดังนั้นอาร์ตก็จะสงบเสงี่ยมนิดนึงตอนอยู่ในวัดนี้แล้วกันนะครับโอเคด้านหลังของอาร์ตครับคือพระอุโบสถที่ตอนแรกเนี่ยอาร์ตเล่าให้ฟังแล้วว่าน่าจะเป็นในส่วนของวิหารเดิมนะครับแล้วก็ตอนมีการบูรณะวัดเนี่ยเขาก็ทำขึ้นมาเป็นพระอุโบสถเดินดูและมีใบเสมาจริงๆด้วยนะครับพระเจดีย์เนี่ยแปลกตามากครับเพราะว่าเป็นเจดีย์ที่ฐานสี่เหลี่ยมถึงแม้ปัจจุบันนะครับจะมีความเอียงอยู่บ้างนะครับและเหมือนกับวัดอื่นๆที่อาร์ตเคยพาไปครับตามที่อาร์ตอ่านมาเนี่ยเขาเชื่อว่าควรจะมีพระวิหารใช่ปะแต่เมื่อกี้แอบไปเชงเง้อดูเล็กๆแล้วไม่น่ามีพระวิหารครับน่าจะใช้พระอุโบสถที่ทำให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมตอนบูรณะวัดเนี่ยเป็นพระวิหารไปด้วยเลยในตัวในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับอาร์ตคิดว่าไม่ควรขึ้นไปบนพระอุโบสถแต่ดูซิว่าเดี๋ยวอาร์ตจะทำยังไงให้ทุกคนเห็นพระอุโบสถได้อย่างชัดเจนบ้างแล้วกันเนาะนี่ทุกคนที่วัดกระชายเนี่ยครับนอกเหนือจากความโด่งดังจากการที่มีคนมาจบชีวิตตัวเองที่นี่ในโลกปัจจุบันนะครับแต่ว่าความจริงเนี่ยที่นี่ก็มีตำนานอีกตำนานหนึ่งนะครับจริงๆเป็นตำนานที่มีการบันทึกนะครับเพราะว่าจากคำให้การของคุณหลวงหาวัดนะครับก็คือพระเจ้าอุทุมพรใช่ไหมพระองค์นะครับเคยให้การไว้ว่าที่วัดเนี่ยครับ
เคยเป็นที่ฝังพระศพของพระศรีสินพระศรีสินคือใครครับพระศรีสินเนี่ยเป็นพระราชนัดดาของสมเด็จพระนารายณ์นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพระศรีสินก่อกบฏครับคือมีความคิดที่จะก่อกบฏในการที่จะประหารชีวิตเจ้านะครับเขาห้ามเลือดตกสู่แผ่นดินใช่ไหมเขาก็เลยเลือกวิธีการฝังทั้งเป็นครับซึ่งคุณหลวงหาวัดเคยให้การไว้ว่าพระศรีสินที่คิดจะก่อกบฏในราชการของพระนารายณ์เนี่ยมีการนำตัวพระศรีสินมาฝังทั้งเป็นที่วัดกระชายครับแต่เราไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับแต่ว่ารู้สิว่าตั้งแต่ยุคอยุธยาแล้วเนี่ยวัดนี้ก็เป็นวัดที่มีเรื่องเล่าประมาณนี้มาตั้งนานแล้วนะครับโอเคและด้านหลังของอาร์ตคือพระอุโบสถพาเดินรอบไปไงล่ะครับเพราะว่าเขาเขียนว่าห้ามขึ้น ก็เลยพาเดินรอบสักรอบหนึ่งครับพระอุโบสถจริงๆนะเพราะว่ามีใบเสมาอยู่ตรงนั้นดังนั้นพูดถูกแล้วว่านี่คือพระอุโบสถฮะและตอนนี้นะครับอาจก็มาเดินอยู่รอบๆตัวพระเจดีย์ที่เป็นเจดีย์ประธานแล้วครับเจดีย์ประธานเนี่ยเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมปัจจุบันเอียงอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็รอบๆตัวพระประธานขอโทษครับรอบๆตัวเจดีย์ประธานเนี่ยนะฮะก็จะมีในส่วนของเจดีย์รายนะครับแล้วก็จะมีกำแพงแก้วนะครับอยู่รอบพระเจดีย์เลยเจดีย์มีขนาดใหญ่มากนะครับยิ่งเดินใกล้ๆยิ่งรู้เลยว่าเป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยครับมีคนเคยพูดว่าเคยไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าถ้าเดินดูรอบๆเนี่ยอาจจะเห็นรอยเจาะเจดีย์ครับเพราะว่าที่เขามาขโมยของออกไปเนาะเขาน่าจะมีการเจาะพระเจดีย์นะครับทำให้เราน่าจะเห็นช่องอยู่แต่ที่เดินอยู่รอบๆเนี่ยยังไม่เห็นตัวร่องรอยการขุดเจาะออกไปนะครับแต่ว่าเจดีย์เอียงเนี่ยเห็นได้ชัดเลยฮะทีนี้อาร์ตบอกตอนต้นตอนเข้าวัดใช่ไหมว่าด้านหลังเนี่ยครับอาร์ตอ่านมาว่าอาจจะเคยมีพระวิหารครับไม่รู้เลยครับเพราะว่าตอนนี้เป็นทุ่งหญ้าโล่งๆและไม่มีเสาอะไรเลยครับแต่ว่าก็เป็นไปได้นะเพราะว่านี่คือเจดีย์ใช่ปะพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวมากจนสุดกำแพงแก้วครับถ้ามีคนบอกว่าตรงนี้เคยเป็นพระวิหารมาก่อนก็ไม่ได้แปลกใจอะไรครับเดี๋ยวอาร์ตถ่ายพระเจดีย์ให้ดูชัดๆอีกสักรอบแล้วกันฮะวัดนี้อาจจะไปเร็วมากนะจ๊ะเพราะว่านี่ขนาดมาตอนกลางวันยังขนลุกเลยนะครับเนี่ยโอเคนะฮะมีอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องเล่าที่อาร์ตอ่านมาเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับก็คือในสมัยที่เราทำสงครามกับพม่าในปี2310ให้เราเสียกรุงใช่ไหมครับอาร์ตบอกแล้วว่าในส่วนของวัดกระชายเนี่ยเขาสร้างไว้บนเนินนอกเมืองใช่ไหมครับน่าจะเป็นฐานทัพพม่าที่เขาตั้งป้อมปืนใหญ่ตรงนี้เลยแล้วเขาก็ตั้งป้อมแล้วก็รัวยิงเข้าไปในกรุงศรีอยุธยาครับทำให้วัดนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางอีกจุดหนึ่งในการโจมตีอยุธยาในสมัยสงครามที่เราเสียกรุงครั้งที่2นั่นเองครับฟังแล้วก็แอบเศร้าเหมือนกันเนาะ ทุกคนครับพอเราเดินมาด้านหลังมาดูเจดีย์จากมุมนี้เราจะเห็นได้ว่าเจดีย์เอียงฐานเอียงอย่างชัดเจนเลยนะครับอาจก็หวังว่าทางกรมศิลปากรนะครับจะมีการดูแลไม่ให้เจดีย์เนี่ยล้มออกมานะครับเพราะว่าเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมที่สวยมากๆครับไม่ค่อยเห็นเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยมเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ใหญ่โตแล้วก็น่าประทับใจมากๆครับว่าหลายๆคนจะรู้จักวัดกระชายจากการ
ผลิตซ้ำเรื่องของอาถรรพ์เรื่องถึงคนที่มาจบชีวิตตัวเองนะครับแต่อาร์ตพอมาจริงๆนี่ขนาดอาร์ตมาตอนเย็นนะครับวัดไม่ได้น่ากลัวเลยครับแล้วก็มีพี่ที่เขามาขายพวงมาลัยขายน้ำอยู่แถวนี้มีคนเอาวัวควายมาเดินกินข้าวอยู่แถวนี้ดังนั้นวัดไม่ได้น่ากลัวนะครับสามารถมาชมเจดีย์แปดเหลี่ยมใหญ่มากๆองค์นี้กันได้ครับยังไงปักหมุดมาได้นะครับวัดกระชายทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับวัดกระชายเนี่ยตอนนี้จะมีเหมือนเนื่องจากมีเรื่องอาถรรพ์ที่เขาเล่ากันนะครับเขาก็เลยมีการตั้งศาลนะครับอาร์ตไม่เคยเห็นเดี๋ยวอาร์ตไปดูใกล้ๆให้ดูครับว่าข้างๆตัวองค์เจดีย์ครับเขามีการตั้งจุดสักการะเขาสักการะอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับด้านข้างนะครับของตัวองค์เจดีย์เนี่ยตอนแรกอันนึกว่าเป็นจุดสักการะที่เขาน่าจะสักการะปู่โสมเฝ้าทรัพย์กันเพราะที่นี่มีตำนานปู่โสมใช่ไหมครับแต่ว่าพอไปดูใกล้ๆจริงๆแล้วเนี่ยเขาบูชาพระเอกาทศรถครับก็เลยงงนิดนึงว่าความเชื่อมโยงระหว่างพระเอกาทศรถกับวัดกระชายคืออะไรนะครับใครรู้บอกอัดหน่อยนะครับอันไม่ทราบจริงๆนะครับโอเคและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพาเดินเล่นกันนะครับในวัดกระชายของอาร์ตนะครับเราดูอะไรกันไปบ้างนะครับวันนี้ที่วัดกระชายครับจริงๆแล้วส่วนใหญ่เล่าเรื่องเนาะไม่ค่อยได้ดูอะไรเท่าไหร่เพราะว่าวัดไม่ได้ใหญ่มากนะครับจุดเด่นจุดเดียวก็คือเจดีย์ด้านหลังนั่นแหละโอเคทวนนิดนึงนะครับด้านหน้านะครับของวัดกระชายคืออะไรคือพระอุโบสถที่มีการบูรณะใหม่สมัยอยุธยาตอนกลางซึ่งสร้างทับบนพระวิหารที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นครับพระเจดีย์ประธานองค์ใหญ่มากๆเด่นมากๆแปดเหลี่ยมแต่ปัจจุบันเอียงมากเช่นกันเนี่ยนะครับก็เป็นเจดีย์ที่สร้างครอบทับเหมือนกันครับบูรณะในสมัยอยุธยาตอนกลางสร้างครอบทับกับเจดีย์เดิมนะครับที่อยู่ในอยุธยาตอนต้นนะครับบางคนเล่าว่าสมัยก่อนด้านหลังเจดีย์จะมีพระวิหารแต่เมื่อกี้เราเดินไปดูกันแล้วมีเป็นทุ่งโล่งๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ว่าไม่มีเศษซากหรือว่าเศษเสาอะไรให้เห็นและสามารถสรุปได้เลยว่าเป็นตัวของพระวิหารนะครับรอบๆถ้าใครสังเกตเนี่ยแนวกำแพงวัดชัดเจนมากๆครับและสุดท้ายด้านข้างนะครับก็จะมีจุดบูชาพระเอกาทศรถและนี่คือทั้งหมดของวัดกระชายหวังว่าจะชอบกันนะฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตมาอยู่ที่วัดแม่นางปลื้มครับซึ่งวัดแม่นางปลื้มเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆนะครับสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยต้นอยุธยาประมาณปีพุทธศักราชที่ 1920 นะครับโดยพระนครินทราธิราชครับจริงๆวัดนี้เนี่ยสมัยก่อนมีความสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำลพบุรีใช่ป่ะก็เหมือนจะเป็นจุดศูนย์กลางครับในการคมนาคมระหว่างอยุธยาแล้วก็สุพรรณบุรีครับเนื่องจากตรงนี้ครับติดแม่น้ำก็เลยจะเป็นชุมชนใช่ไหมครับนอกเหนือจากพระอุโบสถหลังเก่าที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตแล้วเนี่ยการที่เขาสะท้อนว่าเขาเป็นศูนย์กลางของชุมชนในย่านนี้ก็คือด้านหลังของอาร์ตนะครับจะมีเจดีย์ตั้งอยู่บนสิ่งล้อมนะครับก็คือด้านหลังนะครับเดี๋ยวอาร์ตจะพาไปดูนี่คือประวัติคร่าวๆของวัดแม่นางปลื้มนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูกันไหมว่าในวัดแม่นางปลื้มมีอะไรที่เราควรจะไปดูกันบ้างฮะเอาละครับตอนนี้นะครับอาร์ตว่าเดี๋ยวเรามาเดินดูทีละจุดกันดีกว่าครับว่าที่วัดแม่นางปลื้มเนี่ยมีอะไรให้เราดูบ้างเรามาคุยกันเรื่องผังวัดก่อนละกันครับหลังจากที่เราเข้ามาที่ซุ้มประตูที่เขียนว่าเขตพุทธาวาสวัดแม่นางปลื้มใช่ไหมครับเราจะเจอกับพระอุโบสถหลังด้านหลังของอาร์ตครับพระอุโบสถนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถโบราณนะครับที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยก่อตั้งวัดเลยตั้งแต่ปี 1920 ที่อาร์ตเล่าไปในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าทุกคนจะเห็นว่าตัวพระอุโบสถเนี่ยค่อนข้างใหม่มากๆเพราะว่าได้รับการบูรณะ
ในสมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองครับทีนี้ปัญหาในการบูรณะวัดหลายๆวัดนะครับถ้ามีการก่อสร้างบนฐานเดิมนะครับแปลว่าเป็นการสร้างที่ไม่ได้อนุรักษ์แบบเดิมไว้100%นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าโบสถ์เนี่ยนะครับจะมีหน้าจั่วแบบรัตนโกสินทร์เลยนะครับทีนี้มันก็เลยทำให้ปัจจุบันนะครับถ้าใครอยากจะเห็นความโบราณจริงๆให้เดินเข้าไปในโบสถ์ครับถ้าเราดูด้านนอกหน้าจั่วที่มีลายเถาวัลย์หรือว่ามีการประกอบของเครื่องปั้นดินเผาแบบจีนนะครับก็น่าจะเป็นการบูรณะสมัยรัตนโกสินทร์แล้วนะครับของวัดแม่นางปลื้มนี่นะครับทุกคนจะเห็นว่าในการบูรณะสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยจะเป็นหลังคาจั่วในลักษณะนี้หลังคาจั่วแบบนี้นะครับไม่ค่อยเห็นในศิลปะตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับก็เลยมีการคาดเดาว่าน่าจะมีการบูรณะในสมัยรัตนโกสินทร์แล้วก็สร้างจั่วแบบรัตนโกสินทร์ครับทำให้หลังคาแบบนี้ไม่น่าจะเป็นหลังคาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับแล้วทุกคนสังเกตจั่วด้านบนนะครับไม่รู้ว่าจะซูมกันเห็นหรือเปล่าจั่วด้านบนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นปูนปั้นนะครับลายพืชพันธุ์ลายเถาวัลย์นะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสามารถพบได้ในอยุธยาตอนปลายด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะมีการบูรณะในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นเองครับทีนี้ความสำคัญเวลาเขามาไหว้กันน่ะคือเขาเข้าไปไหว้หลวงพ่อขาวด้านในกันครับหลวงพ่อขาวเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่นะครับเขาเชื่อกันว่าสมัยก่อนในสมัยอยุธยาเนี่ยน่าจะมีการหุ้มทองครับแต่เราก็รู้กันใช่ไหมว่าพอมีสงครามเกิดขึ้นที่เราเสียกรุงครับหลวงพ่อขาวเนี่ยน่าจะโดนลอกทองไปหมดแล้วก็เลยกลายเป็นหลวงพ่อขาวที่เราไหว้ในปัจจุบันนี่คือจุดแรกครับที่เรามาไหว้ที่วัดแม่นางปลื้มกันก็คือพระอุโบสถและก็ด้านในพระอุโบสถครับเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหลังอีกสักหน่อยนะครับทุกคนจะเห็นตรงนี้เห็นปะด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจดีย์ครับเจดีย์อันนี้ก็เป็นเจดีย์ที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าเป็นเจดีย์สิ่งล้อมครับเจดีย์สิ่งล้อมเนี่ยมีไม่เยอะมากนะครับในอยุธยาอาร์ตเห็นเนี่ยจะมี2วัดปะวัดหนึ่งจำชื่อไม่ได้อีกวัดหนึ่งคือวัดธรรมมิกราชครับแล้วก็ที่นี่ครับที่วัดแม่นางปลื้มถ้าอย่างนั้นเราขยับไปชมตัวเจดีย์ที่ยังเหลืออยู่แล้วกันฮะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตก็เดินมาอยู่ด้านหลังของพระอุโบสถหลังเดิมที่เราเข้าไปไหว้หลวงพ่อขาวเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับอาร์ตเดินออกมาไกลหน่อยครับเพื่อจะได้เห็นเจดีย์นะครับของวัดแม่นางปลื้มที่ใหญ่มากๆอยู่ด้านหลังของอาร์ตครับเดี๋ยวอาร์ตหาจุดตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องเจดีย์นิดนึงแล้วกันฮะเอาละครับทุกคนแล้วก็ด้านหลังของอาร์ตนะครับก็จะเป็นเจดีย์ที่อยู่บนฐานสิ่งล้อมแล้วนะครับตรงนั้นคือพระอุโบสถเดินออกมานิดเดียวนะครับก็จะเจอกับเจดีย์องค์ใหญ่มากๆแล้วครับอย่างที่อาร์ตเล่าไปตอนต้นนะครับว่าวัดแม่นางปลื้มเนี่ยตั้งอยู่ในโลเคชันที่เป็นเส้นทางการคมนาคมระหว่างอยุธยากับสุพรรณบุรีใช่ไหมครับโดยปกติแล้วก็จะมีวัดอยู่ริมแม่น้ำอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ทำไมเราถึงคิดว่าวัดนี้น่าจะเป็นวัดใหญ่ในสมัยก่อนนะครับเพราะว่าเราเจอเจดีย์องค์ใหญ่นี่แหละครับเจดีย์ที่มีฐานสิ่งล้อมนะครับตัวฐานเนี่ยนะครับก่อนจะถึงตัวองค์สิ่งเนี่ยจะอยู่ที่2 เมตรนะครับสูง185ก็คือเกินหัวไปนิดนึงนะครับเขาเชื่อกันว่าสมัยก่อนสิ่งที่ล้อมอยู่เนี่ยถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นอยู่ไม่กี่ตัวแล้วนะครับและที่เห็นอยู่ก็คือมีการบูรณะเรียบร้อยแล้วด้วยเนี่ยนะครับสมัยก่อนล้อมเจดีย์เนี่ยอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบันทึกกันไว้ว่าน่าจะมี36 ตัวนะครับใครไม่เชื่อลองมาวัดดู
แล้วก็ลองมานับดูแล้วกันครับสำหรับอาร์ตแล้วเช่นเคยครับเชื่อเขาไปอ่านมาว่ามี36ตัวก็36ตัวครับทีนี้ตัวผังของวัดเนี่ยถ้าเป็นของโบราณจริงๆเนี่ยน่าจะมีเท่านี้เลยนะครับก็คือตัวพระอุโบสถแล้วก็ตัวเจดีย์ไอตรงประตูทางเข้าที่เขียนว่าเขตพุทธวาสวัดแม่นางปลื้มเนี่ยอ่านไปอ่านมาอันนั้นก็น่าจะเป็นการสร้างใหม่ในสมัยของต้นรัตนโกสินทร์เหมือนกันนะครับรวมถึงตัวกำแพงแก้วรอบๆเขตพุทธวาสด้วยนะครับแต่อาร์ตไปอ่านเจอมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าข้างๆของตัวองค์เจดีย์นะครับจะมีลานกว้างๆอันนี้พระอุโบสถใช่ปะอันนี้องค์เจดีย์ใช่ไหมครับนี่ด้านหลังของอาร์ตตรงนี้เห็นไหมครับว่าจะมีลานกว้างๆอยู่นะครับซึ่งลานตรงนี้เนี่ยอาร์ตไปอ่านเจอมาครับเขาบอกว่าในสมัยก่อนนะครับน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นการปลูกสร้างของตัวพระวิหารครับตอนนี้ยังเห็นเศษปูนเล็กๆตรงนี้นะครับถ้าใครเดินมามีโอกาสเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีตัวเศษปูนเล็กๆเศษอิฐอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นลานประกอบพิธีหรือไม่ก็น่าจะเป็นพระวิหารในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่เห็นแล้วนะครับโอเคสุดท้ายนะครับของวัดแม่นางปลื้มเดี๋ยวอาร์ตพาไปเดินไปดูด้านหลังดีกว่าครับเพราะว่าวัดแม่นางปลื้มเนี่ยก็ต้องมีแม่นางปลื้มถูกปะเดี๋ยวเราไปไหว้ศาลแม่นางปลื้มกันครับด้านหลังเจดีย์นะครับก็จะมีศาลแม่นางปลื้มด้วยซึ่งถ้าใครมาเป็นครั้งแรกๆเนี่ยมักจะไม่รู้ว่ามีศาลแม่นางปลื้มกันดังนั้นเดี๋ยวเราพาไปไหว้แม่นางปลื้มกันดีกว่าครับส่วนมากเขามาขอเลขกันแหละจะบอกเมื่อกี้เห็นแล้ว920ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วไม่มีคลิปต่อไปก็แปลว่าอะไรจ๊ะแปลว่าถูกแต่ถ้ามีคลิปต่อไปแปลว่าอะไรจ๊ะนั่นแหละจ้ะ ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ตัวแม่นางปลื้มกันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มอีกนิดนึงเรื่องของประวัติแม่นางปลื้มว่าทำไมวัดนี้ถึงชื่อวัดว่าวัดแม่นางปลื้มฮะ ไปไหว้แม่นางปลื้มกันมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาร์ตก็เหมือนเป็นศาลใหม่นั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาก็มาไหว้กันเพราะว่าเขาเคารพแม่นางปลื้มก็ขนาดเป็นชื่อวัดก็ควรจะทำความเคารพแม่นางปลื้มหน่อยปะนะครับทีนี้อาร์ตก็เดินย้อนกลับมาครับในลานกว้างๆที่อาร์ตบอกว่าน่าจะเคยเป็นพระวิหารขนาดใหญ่ตอนนี้อาร์ตมาเดินนะครับก็จะเห็นว่าเป็นลานโล่งๆใช่ไหมสมัยก่อนอาร์ตเคยอ่านเขาบอกว่าน่าจะเป็นลานประกอบพิธีกรรมแต่ว่าพอขุดไปเรื่อยๆครับตอนนี้ที่อาร์ตเดินอยู่เนี่ยนะครับก็จะเห็นซากอิฐซากปูนนะครับแล้วก็ซากกระเบื้องเคลือบนะครับอาร์ตก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นพระวิหารของวัดแม่นางปลื้มมากกว่าในสมัยก่อนนะครับทีนี้ตอนที่อาร์ตอ่านมาเนี่ยสิ่งปลูกสร้างมีเท่านี้ในสมัยโบราณนะครับแต่ว่าพอมาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีพระอุโบสถอีกหลังหนึ่งอยู่ข้างๆพระอุโบสถหลังเก่านะครับก็คือพระอุโบสถหลังนี้นะครับสารภาพเลยว่าตอนอ่านมาเนี่ยไม่มีการบันทึกอะไรในเน็ตให้อาร์ตเลยนะครับเรื่องพระอุโบสถหลังใหม่อาร์ตก็เลยไม่รู้ว่าพระอุโบสถหลังนี้เนี่ยเป็นพระอุโบสถดั้งเดิมที่ได้รับการบูรณะหรือว่าเป็นพระอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นใหม่เพราะว่าเท่าที่อาร์ตเห็นเนี่ยตัวหน้าบันอะไรเงี้ยครับใช้กระเบื้องเคลือบแบบจีนถ้าไม่อยุธยาตอนปลายก็ต้องเป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นแต่อาร์ตเดาว่าน่าจะเป็นรัตนโกสินทร์ปะเพราะว่ามีพระอุโบสถหลังเก่าอยู่แล้วครับจะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ทำไมถูกปะนะครับทำไมถึงสร้างไว้เป็นพระอุโบสถเพราะว่ามีใบเสมาจ้ะเนี่ยแล้วใบเสมาใหม่มากเลยก็ไม่น่าจะเป็นสมัยอยุธยาปะดังนั้นถ้าใครทราบนะครับว่าพระอุโบสถหลังใหม่หลังนี้สร้างในสมัยไหนหรือว่าได้รับการบูรณะในสมัยไหนก็สามารถแจ้งกันได้ในคอมเมนต์นะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับอาร์ตติดค้างกันไว้เรื่องอะไรครับเรื่องของทำไมถึงชื่อวัดแม่นางปลื้มใช่ไหมครับแต่ก่อนอื่นเลยที่จะไปเล่าเรื่องแม่นางปลื้มเนี่ยอยากให้เห็นซุ้มประตูครับตอนที่เราเดินเข้ามานะครับทุกคนก็จะไปถ่ายรูปกับซุ้มประตูด้านหน้าที่เขียนว่าเขตพุทธาวาสวัดแม่นางปลื้มใช่ไหมครับความจริงแล้วรอบวัดเนี่ยก็จะมีซุ้มประตูแบบนี้ครับซึ่งเป็นการบูรณะแบบเดิมหมายถึงว่าเป็นการบูรณะใหม่นั่นแหละนะครับแต่ว่าใช้โครงเดิมในการบูรณะเราก็จะเห็นได้ว่าประตูซุ้มของกำแพงแก้วของวัดสมัยก่อนเนี่ยเป็นซุ้มโค้งแบบนี้สวยดีนะไม่เห็นวัดอื่นนะครับวัดอื่นเนี่ยเขาไม่ได้บูรณะเป็นซุ้มโค้งแบบนี้แล้วนะครับโอเคนอกเรื่องมาไกลนะครับเรากลับมาเรื่องแม่นางปลื้มกันดีกว่าครับ
ตำนานแม่นางปลื้มมีอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยเขาเชื่อว่าวัดนี้ชื่อวัดแม่นางปลื้มนะครับตำนานโบราณเลยเนี่ยเขาเล่าว่าแม่นางปลื้มเนี่ยก็เป็นเศรษฐีในสมัยอยุธยาตอนต้นครับก็เลยบริจาคเงินสร้างวัดนี้ขึ้นมาก็เลยตั้งชื่อว่าวัดแม่นางปลื้มจบครับแต่ว่าอันนั้นดูไม่แฟนซีเลยนะครับอีกตำนานหนึ่งดีกว่าครับจะได้เลิศๆนะครับก็คือว่าวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระนครินทราธิราช1920ถูกปะนะครับเขาเชื่อว่าตอนนั้นพอสร้างวัดเสร็จปั๊บวัดก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไปในระยะหนึ่งเลยนะครับจนถึงสมัยของพระนเรศวรครับพระนเรศวรเนี่ยตอนนั้นพักศึกบางตำราบอกว่ากำลังจะไปออกศึกก็เลยมาแวะพักในกระท่อมริมแม่น้ำลพบุรีในกระท่อมของแม่นางปลื้มครับแม่นางปลื้มเนี่ยไม่ทราบว่านั่นคือพระนเรศวรนะครับแต่ก็มีการเลี้ยงดูปูเสือเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแบบนี้ครับพระนเรศวรก็เลยมีความประทับใจครับต่อมาแม่นางปลื้มเนี่ยเสียชีวิตลงวัดที่พระนครินทราธิราชสร้างขึ้นในปี 1920 ที่ปล่อยให้เป็นวัดร้างไปแล้วเนี่ยพระนเรศวรก็เลยมาบูรณะวัดนั้นขึ้นมาครับแล้วก็ให้ชื่อว่าวัดแม่นางปลื้มเพื่อเป็นกุศลให้กับแม่นางปลื้มที่เสียชีวิตไปนั่นเองครับอันนี้ก็คือเป็น2ตำนานที่เขาว่ากันนะครับใครจะเลือกเชื่อแบบไหนก็เลือกเชื่อได้เลยครับเพราะตำนานเราไม่มีบทพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงฮะทุกคนครับเมื่อกี้อาร์ตบอกว่าพระอุโบสถหลังใหม่เนี่ยอาร์ตไม่รู้ว่าสร้างในสมัยไหนใช่ไหมครับตอนนี้ก็เลยเดินรอบๆเพื่อสำรวจครับแต่ว่าประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวหน้าบานของหน้าต่างอะไรแบบนี้ครับเป็นกระเบื้องเคลือบแบบจีนเห็นปะแบบนี้ครับแต่ว่ากระเบื้องเคลือบใหม่มากเลยฟันธงเองเลยได้ไหมว่าน่าจะเป็นการสร้างใหม่นะครับแต่ว่าหน้าจั่วด้านหน้าบันด้านหน้าของพระอุโบสถหลังใหม่เนี่ยสวยมากเลยเป็นลายเถาวัลย์เหมือนกันนะครับเห็นปะอันนี้ด้านบนนะครับเดี๋ยวอาร์ตแผนกล้องให้ดูก็จะเป็นลายเถาวัลย์ซึ่งก็จะนิยมมากๆในอยุธยาตอนปลายรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับโอเคในเมื่อเรามาถึงแล้วถึงแม้เราจะไม่มีข้อมูลแต่ว่าเราไปดูด้านในดีกว่าครับว่าพระอุโบสถหลังใหม่มีอะไรให้เราไหว้กันด้านในบ้างละกันเนาะเป็นไงกันบ้างครับกับพระอุโบสถหลังใหม่สวยปะอาร์ตว่าสวยนะอาร์ตบ้านตอนนี้นะครับอยู่นนทบุรีใช่ไหมครับก็จะเห็นลักษณะโบสถ์แบบเนี้ยที่วัดชมพูเวกครับที่มีลักษณะโจทย์ลงมาด้านหน้าแบบนี้ครับวัดชมพูเวกที่นนทบุรีเนี่ยถ่ายเรื่องลำยองถ่ายเรื่องทองเนื้อก้าวโดยนุ่นวรนุชด้วยนะครับถ้าใครย้อนไปดูทองเนื้อก้าวก็จะเห็นลักษณะการสร้างโบสถ์แบบนี้ครับที่มีหลังคาลาดมาด้านหน้าแบบนี้แล้วก็มีโจทย์แบบนี้เหมือนกันแต่ว่าที่วัดแม่นางปลื้มเนี่ยโบสถ์ใหม่ครับอาร์ตประทับใจกระเบื้องเคลือบมากเลยครับน่าจะเป็นชามอะไรอย่างงี้ป่ะตอนแรกอันนึกว่าเอาเพื่อสีสันสวยงามแต่ว่าพอเราไปดูใกล้ๆครับเมื่อกี้อาถ่ายให้ดูไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมก็คือว่ากระเบื้องเคลือบเนี่ยยังมีลายที่สวยมากๆอยู่เลยนะครับอันว่าอุโบสถใหม่ก็ดีเหมือนกันแล้วก็มีอาสนะพระด้วยแปลว่าในพระอุโบสถหลังเก่าเนี่ยน่าจะให้ประชาชนเข้าไปดูโบราณสถานเนาะแล้วก็พระอุโบสถหลังใหม่ครับก็น่าจะใช้เพื่อการทำพิธีกรรมต่างๆของพระสงฆ์มากกว่านะครับอาจว่านะและทั้งหมดนี้นะครับคือการพาชมวัดแม่นางปลื้มของอาร์ตภายในวันนี้ครับอาร์ตหวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับตอนเปิดคลิปเนี่ยอาร์ตพูดช้าๆหน่อยเพราะว่าคนยังไม่เยอะครับก็พูดได้อย่างอิสระแต่ว่าอยากจะขอโทษจริงๆที่ช่วงกลางๆคลิปเนี่ยอาจจะค่อนข้างแรปนิดนึงพูดรัวนิดนึงเพราะว่าคนเยอะมากครับอาร์ตต้องคอยหลบไม่ให้ติดคนอื่นแล้วก็ไม่รู้ว่าคนทำคลิปหลายๆคนเป็นไหมครับเวลาเรามาเที่ยววัดเนี่ยแล้วเราถือกล้องตัวเล็กๆถ่ายแล้วก็พูดคนเดียวคนมองเต็มเลยครับก็เลยแอบเขินนิดนึงก็เลยพูดเร็วยังไงขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่อาร์ตก็หวังว่าการมาเที่ยววัดแม่นางปลื้มแล้วก็พาทุกคนมาด้วยของอาร์ตในวันนี้จะเป็นประโยชน์บ้างนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะเอ
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดสามวิหารครับวัดสามวิหารเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับตอนนี้ที่อาร์ตเดินอยู่เนี่ยเดินอยู่คนเดียวเลยครับเปลี่ยวมากๆครับทำไมอาร์ตถึงอยากพาทุกคนมาวัดสามวิหารครับข้อแรกไม่มีใครมาครับข้อ2ก็คือว่าอาร์ตขับรถผ่านบ่อยนะครับเวลามาเที่ยวอยุธยาแต่ไม่เคยแวะเข้ามาเลยแต่ว่าสะดุดกับชื่อว่าวัดสามวิหารทำไมใช้ชื่อนี้ในเมื่อเวลาเรามองจากข้างนอกเข้ามาครับเราจะไม่ได้เห็นสามวิหารนะครับก็เลยไปอ่านประวัติมาครับเขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยคุณหลวงพระงั่วครับก็คือในสมัยอยุธยาตอนต้นตอนนั้นเขาขยายเมืองออกมานะครับก็เลยมีการสร้างวิหารทั้ง3วิหารครับวิหารพระนอนวิหารพระนั่งแล้วก็วิหารพระยืนครับต่อมานะครับในสมัยพระมหาจักรพรรดิหรือพระนารายณ์จำได้ไม่แม่นนะครับแต่ว่าในสมัยต่อมาครับในสมัยอยุธยาตอนกลางๆเนี่ยมีการสร้างตัวพระเจดีย์ด้านหลังของอาร์ตแล้วก็ตัวพระอุโบสถขึ้นมาครับทั้งนี้ทั้งนั้นที่ปัจจุบันเราไม่ได้เห็นสามวิหารตามชื่อวัดแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าวัดนี้เนี่ยเนื่องจากอยู่นอกเมืองนะครับแต่ว่าอยู่ติดแม่น้ำทำให้พม่าครับมองว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ก็เลยมาตั้งป้อมที่วัดนี้ครับแล้วก็เนื่องจากเป็นวัดหัวเมืองครับก็เลยโดนทำลายหมดเลยครับปัจจุบันถ้าใครมาเที่ยวเนี่ยที่ยังเห็นเขาบูรณะได้อยู่นะครับมีพระอุโบสถซึ่งใหม่มากๆเพราะว่ามีการบูรณะตลอดเนาะวิหารพระนอนซึ่งยังมีพระนอนอยู่จริงๆด้วยนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังของอาร์ตก็คือเป็นถาดของพระเจดีย์ตัวพระเจดีย์เนี่ยยังเห็นถึงยอดเลยนะครับอันนี้ก็คือความสนใจว่าทำไมอาร์ตถึงพาทุกคนมาที่วัดสามวิหารขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูผังวัดกันดีกว่าครับว่าวัดสามวิหารเนี่ยปัจจุบันเหลืออะไรให้เราดูกันบ้างฮะถึงแม้ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับอาจจะบอกว่าในสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยเขาขยายวัดเป็นวัดนี้เพื่อจะเป็นวัดหัวเมืองนอกเกาะเมืองใช่ป่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตอนนี้เนี่ยขนาดวัดที่เหลือเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากแล้วนะครับเวลาเราเข้ามาจอดรถภายในวัดแล้วนะครับสิ่งที่เราจะเห็นก็คือเจดีย์องค์ใหญ่องค์นี้ครับนะครับถัดต่อมาด้านหลังของพระเจดีย์นะครับที่เห็นใหม่ๆอยู่นี่นะครับเป็นพระอุโบสถครับที่ได้รับการบูรณะมาตลอดเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางระหว่างเจดีย์กับตัวพระอุโบสถนะครับจะมีลานกว้างๆตรงนี้ครับซึ่งปัจจุบันนะครับจะมีพระนั่งองค์ใหญ่ๆซึ่งน่าจะเป็นวิหารพระนั่งเดิมนะครับถัดออกไปเดี๋ยวอาจจะพาไปนะครับอันนั้นเป็นวิหารพระนอนนะครับซึ่งวิหารพระนอนเนี่ยได้รับการบูรณะแล้วนะครับแต่ว่ายังบูรณะในแบบเดิมด้านในมีการบูรณะพระนอนที่ยังให้เราเห็นได้อยู่ด้วยเดี๋ยวอาจจะพาเดินเข้าไปนะครับแต่มีอย่างหนึ่งที่อาจหาไม่เจอจากการเดินสำรวจเมื่อสักครู่นี้ก็คือวิหารพระยืนครับแปลว่าปัจจุบันนะวิหารทั้ง3วิหารวิหารพระนอนวิหารพระนั่งวิหารพระยืนเนี่ยถ้าเราอยากจะมาดูสิ่งที่โบราณจริงๆนะครับที่ย้อนเวลาไปสมัยอยุธยาเนี่ยน่าจะเหลือแค่วิหารพระนอนอย่างเดียวแล้วนะครับยังไงเราเริ่มกันที่ตรงไหนดีเราเริ่มกันที่เจดีย์ดีกว่าครับเพราะว่าอยู่ใกล้อันมากที่สุดอยู่ตรงหน้าอันเลยฮะทุกคนครับแล้วก็ด้านหลังของอาร์ตนี่แหละครับก็คือเจดีย์ของวัดสามวิหารนะครับเจดีย์ของวัดสามวิหารเนี่ยเป็นทรงลังกาเนาะทรงลังกาสูงทีเดียวนะครับแล้วก็ตั้งอยู่บนฐานจัตุรัสครับอาร์ตพยายามไปหาข้อมูลเรื่องเจดีย์นี้นะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยก็กระจายมากๆครับบางเว็บไซต์บอกอาร์ตว่าเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นภายหลังการสร้างวิหารทั้ง3แล้วแต่ว่าบางเว็บก็ให้ข้อสันนิษฐานครับว่าการสร้างวัดพุทธเนี่ยเราสร้างแบบจักรวาลคติหมายความว่าเราต้องสร้างเขาพระสุเมนก่อนแล้วถึงมีสิ่งปลูกสร้างบริวารครับซึ่งพระเจดีย์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเปรียบเทียบกับเขาพระสุเมนครับดังนั้นเว็บไซต์ที่มาขัดแย้งกันนะเขาก็จะบอกว่าน่าจะสร้างพระเจดีย์ก่อนที่จะสร้างวิหารทั้ง3ครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับอาจบอกไปแล้วว่าวัดนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากที่พม่าเราเสียกรุงให้พม่าในปี2310ใช่ป่ะแต่ว่าพระเจดีย์ครับมีความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับทำให้การบูรณะเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายและทำให้เรานะครับยังเห็นพระเจดีย์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆในปัจจุบันนั่นเองฮะ
โอเคโนอ่านว่าตัวองค์เจดีย์อะครับยังเป็นเจดีย์ที่สวยมากๆอยู่ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยเจดีย์สร้างก่อนหรือว่าสร้างหลังตัววิหารทั้ง3เนาะต่อมาครับเนื่องจากเรามาวัดสาวิหารเราก็ควรจะเห็นวิหารถูกไหมครับแต่ว่าอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังตอนแรกครับว่าณปัจจุบันเนี่ยอาร์ตเดินเข้ามาอาร์ตเห็นอยู่วิหารเดียวแล้วนะครับก็คือวิหารพระนอนอยู่ด้านนี้ของอาร์ตครับแล้วก็ด้านในยังมีพระนอนอยู่จริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวอาร์ตพาเดินเข้าไปแล้วกันเนาะว่าพระนอนยังสมบูรณ์อยู่ไหมนี่ไม่เคยเข้าไปเหมือนกันนะไปดูพร้อมกันฮะ เมื่อสักครู่นี้เราพาเข้าไปไหว้พระนอนกันแล้วนะครับชอบไหมครับตัววิหารพระนอนนี้มีการบูรณะนะครับอ่านเจอมาข้อมูลผิดขอโทษนะครับน่าจะมีการบูรณะประมาณปีพุทธศักราชที่ 2500 มานี่เองนะครับตัวพระวิหารเนี่ยเป็นพระวิหารเดิมนะครับดังนั้นเมื่อกี้ที่เราเดินเข้าไปเราจะเห็นมีเสาอยู่2ฝั่งของตัวองค์พระนอนเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะโบราณครับลักษณะแบบอยุธยาตอนต้นนะครับแล้วก็หลังคาก็จะเป็นหลังคาจั่วอาร์ตว่าเขามีการบูรณะบนฐานเดิมนะครับแปลว่าน่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงศิลปะมากนักนะครับแล้วก็ตัวพระนอนนะครับจะมีความยาว21เมตรนะครับถึงแม้ว่าจะได้รับการบูรณะลงรักปิดทองใหม่นะครับในปีพุทธศักราชที่ 2500 นะครับแต่ว่ารอบๆครับเขายังเอาตัวพระพุทธรูปหรือว่าเศษสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ขุดค้นพบในบริเวณนี้ครับไปใส่ไว้ในพระอุโบสถด้วยขอโทษครับไปใส่ไว้ในวิหารพระนอนด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครมานอกเหนือจากเราเห็นวิหารพระนอนได้ไหว้ตัวพระนอนแล้วเนี่ยเรายังเห็นโบราณสถานที่ขุดค้นพบภายในวัดสาวิหารในวิหารพระนอนด้วยครับโอเคเราไปไหว้พระนอนแล้วนะครับส่วนพระนั่งกับพระยืนเนี่ยไม่เหลือวิหารให้เห็นแล้วนะครับพยายามเดินดูแล้วแต่ไม่เห็นนะครับปัจจุบันนะครับก็ยังหลงเหลือพระอุโบสถนะครับซึ่งเป็นการสร้างใหม่นะครับแต่คาดเดาว่าน่าจะสร้างใหม่บนฐานเดิมนะครับเราไปเดินรอบๆพระอุโบสถกันไหมครับเพราะไม่อย่างนั้นวัดนี้จะมีแค่เจดีย์กับวิหารพระนอนจะน้อยเกินไปหน่อยอย่างนั้นเราไปเดินรอบพระอุโบสถกันดูแล้วกันครับว่ารอบพระอุโบสถเนี่ยมีอะไรให้เราดูบ้างฮะ ทุกคนครับด้านหลังคือวิหารพระนอนที่เราเพิ่งเดินออกมาใช่ไหมครับและอาร์ตกำลังจะเดินไปที่พระอุโบสถครับแต่ว่ามาสะดุดตากับพระนั่งครับตอนแรกเนี่ยพระองค์นี้อาร์ตไม่ได้เดินมาดูครับเพราะอาร์ตรู้สึกว่าเหมือนเป็นพระใหม่ครับแต่ว่าพอเดินมาดูใกล้ๆเนี่ยเขียนว่ามีการบูรณะปี 2493 หรือว่าพื้นที่ที่อาร์ตยืนอยู่ตรงนี้นะครับระหว่างพระอุโบสถแล้วก็วิหารพระนอนอาจจะเคยเป็นวิหารพระนั่งก็ได้ครับแล้วก็พระนั่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นการบูรณะขึ้นใหม่บนวิหารพระนั่งเดิมก็เป็นไปได้ครับใครเป็นเจ้าของพื้นที่หรือมีข้อมูลฝากบอกทีซี่อยากรู้เหมือนกันว่าตัวพระนั่งที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นพระโบราณที่มีการบูรณะให้เหมือนใหม่หรือว่าเป็นพระใหม่แล้วก็ตรงนี้อาจจะเคยเป็นวิหารพระนั่งจริงไหมใครมีข้อมูลช่วยบอกทีนะฮะ
ทุกคนครับตอนนี้อาร์ตเดินเข้ามาภายในพระอุโบสถแล้วนะครับเมื่อสักครู่ก่อนเดินเข้ามาภายในพระอุโบสถเนี่ยเขาจะมีรูปว่าก่อนที่พระอุโบสถจะได้รับการบูรณะเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ปะก็จะเห็นว่าผุพังหมดเลยครับแต่ว่าสิ่งที่น่าประทับใจก็คือว่าในรูปเก่าๆที่อาร์ตใส่ไปให้อะครับเขาจะมีใบเสมาที่ค่อนข้างสมบูรณ์ก็เลยเดาเอาเองครับว่าใบเสมารอบอุโบสถเนี่ยน่าจะเป็นใบเสมาเดิมหรือได้รับการบูรณะเล็กน้อยครับแต่ว่าน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยรวมถึงพระประธานปางมารวิชัยด้านหลังของอาร์ตครับก็ในรูปแบบที่เป็นพระอุโบสถที่ผุพังแล้วนะครับก่อนได้รับการบูรณะเนี่ยก็มีพระพุทธรูปเป็นพระประธานอยู่แล้วก็ได้เดาเอาเองครับว่าพระประธานที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นพระประธานดั้งเดิมของวัดเลยทีเดียวครับเฮ้ยน่าประทับใจเหมือนกันนะเพราะว่าตัวโบสถ์ใหม่มากตอนแรกอาร์ตกะว่าจะไม่ขึ้นมาด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าพอไปเห็นรูปโบสถ์เก่าก่อนได้รับการบูรณะก็เลยคิดว่าขึ้นมาดูดีกว่าก็ดีครับก็จะได้เห็นพระเก่าแบบนี้ซึ่งได้รับการบูรณะสวยงามมากทีเดียวฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพามาเดินเล่นวัดสามวิหารของอาร์นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับทั้งพระเจดีย์วิหารพระนอนองค์พระนอนหลวงพ่อขาวที่เป็นพระนั่งที่ได้รับการบูรณะปี 2493 และก็จบสุดท้ายที่พระอุโบสถหลังเก่าที่ได้รับการบูรณะให้เหมือนใหม่แต่ยังคงรักษาใบเสมาแล้วก็พระพุทธรูปประธานที่สมบูรณ์มากๆครับหวังว่าทุกคนจะชอบวัดสามวิหารกันนะครับแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสมาอยุธยาลองแวะเข้ามาดูที่วัดสามวิหารกันได้นะครับ